สวัสดีค่ะทีนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเสวนา DTC ครั้งที่ 3นะคะอารามนายทอครั้งที่ 3นะคะยังเป็นทางการนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้คือมุ่งเน้นสำหรับผู้ประกอบกิจการใหม่หรือที่ผู้ที่ประกอบกิจการอยู่แล้วนะคะเพื่อต้องการความมั่นคงและยั่งยืนให้เกิดขึ้นนะคะธุรกิจที่เราจะพูดถึงในวันนี้ธุรกิจหลักก็คืออุตสาหกรรมการบริการเป็นหลักเลยและสามารถสอดแทรกตัวอย่างที่ทุกท่านมีเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตเชิญประธานในงานนะคะคุณพิชยานะคะนราธิติพดุงการนะคะ Director Industry International Relations ผู้อำนวยการสำนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและภาคอุตสาหกรรมกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะทั้งท่านที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นท่านที่จะไปดูที่ออนไลน์นะคะ YouTube Channel ของเรานะคะที่เราจะทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษนะคะให้กับนักศึกษาแล้วก็ทั้งศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าของเรานะคะที่เป็นทั้งคนไทยและคนต่างชาติได้รับประโยชน์จากเซสชันนี้นะคะก็จากที่เมื่อกี้พิธีกรของเราได้บอกไปแล้วนะคะว่าประโยชน์ของเซสชันนี้นะคะก็คือจะเป็นพูดเกี่ยวกับการสตาร์ทอัพนะคะเป็น DTC DNA นะคะนอกจากพิชยาอยากจะขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าประโยชน์จริงๆของประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะคะที่เราอยากจะจัดเสวนาแบบนี้นะคะก็คือครั้งนี้เป็น DTC Alumni Talk ครั้งที่ 3แล้วนะคะเราก็มุ่งมั่นว่าเราจะจัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามองว่ากิจกรรมแบบนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่จะมอบโอกาสให้กับทั้งคณาจารย์อาจารย์พนักงานศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะได้เจอกันนะคะได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วก็ให้โอกาสศิษย์เก่าเราได้กลับมาดูว่าวิทยาลัยเปลี่ยนไปมากแค่ไหนน้องๆคนใหม่หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะได้รู้จักกันบ้างนะคะก็คือเราหวังว่ากิจกรรมแบบนี้นะคะจะสามารถทำให้ประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างคอนเนคชั่นต่างๆหรือว่าจะได้รับประโยชน์จากเซสชันที่วิทยากรของเรานะคะซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเราเนี่ยกลับมามอบให้กับพวกเรานะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก่อนจะเปิดงานขออีกนิดนึงโฆษณานิดนึงนะคะเมื่อกี้ก่อนเข้ามาแล้วอาจจะมีน้องๆที่นั่งข้างหน้าเนี่ยมีการโฆษณาเกี่ยวกับ Hosco นะคะก็คือวิทยาลัยตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นสมาชิกกับ Hosco นะคะซึ่งเป็นเหมือนกับคล้ายๆแพลตฟอร์มใหม่ทางออนไลน์นะคะอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีมากเลยสำหรับให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้กับพวกเราเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกันเราจะได้สามารถเข้าไปเป็นเมมเบอร์ฟรีนะคะเพราะว่าวิทยาลัยจ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เข้าไปเป็นฟรีได้เลยแล้วก็สามารถกดดูได้เลยว่าคนที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเราหรือรุ่นพี่รุ่นน้องเราเนี่ยมีใครบ้างตอนนี้เขาทำงานอะไรยังไงอยู่ที่ไหนแล้วบ้างนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้กับพวกเรานะคะได้เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของ Hosco นะคะเข้าไปเลยค่ะ hosco.com นะคะง่ายๆสมัครง่ายๆเลยค่ะก็ขอถือโอกาสนี้เปิดงานการ DTC Alumni Talk ครั้งที่ 3อย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณมากค่ะก่อนอื่นเลยเราอยากรู้กันไหมคะว่าทุกท่านที่ได้สละเวลามาอนุเคราะห์นะคะร่วมเสวนาในเราในครั้งที่ 3เนี่ยเป็นใครบ้างปังขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านแนะนำตัวจากทางด้านซ้ายของปังไปถึงด้านนู้นแนะนำว่าที่มาจากไหนเรียนอะไรแล้วตอนนี้ดำรงตำแหน่งอะไรอยู่บ้างนะคะเชิญจากทางนี้ค่ะครับสวัสดีครับผมธีรวีดิษยชัยพงศ์หรือเชฟจากัวนะครับเป็นศิษย์เก่าของหลักสูตรการโรงแรมและภัตตาคารรุ่นที่ 7 นะครับ MBA ครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับทำบริษัท Fashion Hospitality and Cruise Group จำกัดทำธุรกิจร้านอาหารนะครับมีใส่ในวิวดีไซน์แล้วก็อีก2-3แบรนด์ครับถามรุ่นก็นับพศกันเลยใช่ไหมคะต่อค่ะค่ะพี่เอี้ยงนะคะบุษกรยอดเกียรติยศนะคะรุ่นเหรอคะพยายามท่องมารุ่น 5 ค่ะเรียนการโรงแรมนะคะแล้วก็ปัจจุบันค่ะเป็น Regional Head นะคะที่ดู CLOV ทั้งหมดนะคะของธนาคาร Exim Bank ค่ะค่ะชื่อสวรรค์อริยาราชโกภาสนะคะชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะเรียกว่าน้องหญิงก็ได้น่าจะเด็กสุดเลยค่ะก็เรียน Kitchen and Restaurant Management เลือกรองเบอร์นะคะเป็นรุ่นที่ 10 ค่ะแล้วก็ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับโรงแรมโฮสเทลร้านอาหารแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออดิศร สกลวิทยานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อปีเก้นะครับก็จบรุ่น 47 นะครับแล้วก็จบภัตตาคารสาขาครัวและภัตตาคารนะครับแล้วก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านการครัวและภัตตาคารครับแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งล่าสุดก็ได้ไปออกรายการชัดแทงแล้วก็ได้ดีลกับทางสิงห์บุญรอดครับผมขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ อันนี้คือทรัพยากรของ DTC ลำนายผู้มีเขาเรียกว่าอะไรคะผู้มีคุณภาพนะคะที่เราเชิญมาเพื่อจะได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะดิฉันขอแนะนำตัวค่ะดิฉันพัฒนาชูวิเชียนค่ะปั๊มค่ะการจัดการโรงแรมนะคะรุ่นที่ 5 สาขาภาคภาษาอังกฤษนะคะขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้แล้วก็เป็นผู้ร่วมเสวนาด้วยนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะต้องขออนุญาตถามเชฟจ่ายกัวก่อนเลยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับธุรกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอะค่ะครับตอนนี้นะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีโอกาสนะครับที่ดีสำหรับคนไทยแล้วก็สำหรับคนยุคใหม่แล้วก็ทุกๆรุ่นนะครับเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีข้อจำกัดหรือว่ามีข้อกำหนดต่างๆในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ค่อยมากนะครับบางคนอาจจะเริ่มทำไปก่อนแล้วก็มาจดทะเบียนต่อหลังก็ได้เพราะว่าประเทศไทยของเราค่อนข้างที่จะเสรีซึ่งแตกต่างกับต่างประเทศฉะนั้นโอกาสตัวนี้มันทำให้คนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยมันมีสองกลุ่มที่คิดจะทำกับกลุ่มที่ลองทำแล้วถ้าเกิดกลุ่มที่คิดจะทำเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะคิดค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ากลุ่มที่ลองทำแล้วจะเป็นกลุ่มที่จะไปไวกว่าเพราะว่าอย่างน้อยในการลองทำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าขั้นตอนในการทำหรือเปิดธุรกิจเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างฉะนั้นคนที่ลงมือทำเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าอ๋อถ้าเกิดเราต้องการโปรไฟล์ที่ดีนะครับเขาก็ต้องสร้างแบรนด์นะครับหรือเขาต้องการสินเชื่อเขาก็ต้องจดทะเบียนต่างๆอย่างนี้แหละครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับเป็นโอกาสในการทำธุรกิจของประเทศไทยมากๆเลยสำหรับเด็กรุ่นใหม่แล้วโอกาสตัวนี้มันทำให้เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนก็ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความเติบโตแล้วก็เข้มแข็งฉะนั้นโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนไทยครับที่ควรจะเริ่มนะคะแล้วในสมมติว่าเราพูดถึงสตาร์ทอัพอะค่ะอย่างของยังมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะให้เขาเติบโตแบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะจะเห็นได้ว่าธุรกิจปัจจุบันนะคะเราไม่ได้ยังไงเราไม่ได้แข่งขันด้วยราคาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการซึ่งจะเห็นได้ว่าคือต้องบอกว่าเอี้ยเป็น regional head ที่ไปในแถบ CLMV ทั้งหมดของแบงก์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าในเขาเรียกอะไรการจ้างนะคะของแต่ละประเทศเนี่ยตัวการราคาค่าจ้างของคนในประเทศนั้นนี่จะต่ำมากนะคะถ้ามาดูกับเมืองไทยอะค่ะจะเห็นได้ว่าค่าจ้างของเมืองไทยค่อนข้างที่จะสูงแต่ถามว่าคุณภาพอะค่ะของไทยกับของต่างชาติเนี่ยต้องเห็นว่าคุณภาพมันต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคนที่ทำสตาร์ทอัพนะคะว่าจะทำยังไงให้ยั่งยืนเราไม่ต้องไปแข่งด้วยราคาค่ะสิ่งที่เราจะแข่งนะคะแข่งด้วยคุณภาพนะคะจริงๆแล้วเรามีโรลโมเดลอยู่แล้วนะคะเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มาแข่งขันหรอกค่ะในด้านราคาเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้โตเกียวบานาน่าที่มันเป็นแค่อะไรเขาเรียกขนมเค้กไส้กล้วยปกติจะสามารถขายได้กล่องละ1,500-1,600คนไทยไปเหมากันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะคนไทยก็รันโมเดลแบบนี้แหละจะเห็นว่าสตาร์ทอัพใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะคะที่ในประเทศไทยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าแบงก์เองเนี่ยค่ะที่มาทำอย่างเงี้ยเขาก็จะดำเนินการในการที่ฉันไม่แข่งกับเธอด้วยราคาเช่นข้าวอย่างเงี้ยค่ะอย่างข้าวอย่างเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยข้าวของเราเนี่ยเป็นข้าวที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบริษัทสตาร์ทอัพที่แบบเอาข้าวมาผสมมาทำอะไรให้มันแบบดูเพิ่ม value add ของตัวมันเองแล้วก็ขายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับข้าวหอมของเวียดนามซึ่งเวียดนามบอกว่าเฮ้ยจะมีข้าวหอมที่เลิศเหมือนกันแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมาเทียบปอนด์ต่อปอนด์อย่างเงี้ยค่ะมันจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยข้าวของไทยมันดีกว่านะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะการที่จะเป็นสตาร์ทอัพแล้วจะให้ยั่งยืนให้ที่เราเรียกกันว่าพวก sustainable อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องคิดด้วยว่ามันจะรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะแล้วก็ตัว
ผู้ผลิตเองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี้ยผู้บริโภคอะค่ะอย่างตัวพี่เองเนี้ยเวลาพี่จะซื้อของหนึ่งสิ่งเนี่ยพี่ก็ต้องคิดแล้วว่านี่แพคเกจจิ้งอย่างเนี้ยมันรักโลกหรือเปล่านะคะเราก็จะชอบแล้วตอนนี้เฮ้ยช่วยใส่ชามอ้อยหน่อยหรือไปซื้อกาแฟก็เอาแก้วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าคนที่จะทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันอาจจะต้องคิดบียอนในสิ่งที่ด้านราคาแล้วคิดบียอนว่าลูกค้าต้องการอะไรดีมานมาแบบไหนนะคะสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะcustomer centric เนี่ยพี่ว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สตาร์ทอัพหลายๆที่มันต้องบอกว่ามันโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็ไปแบบโอ้โหจากมูลค่าเมื่อก่อนแค่แบบเท่าไหร่อ่ะพี่มีลูกค้าคนหนึ่งมูลค่าประมาณแค่300,000ต่อเดือนต่อปีนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่าแต่พอเขามีแค่ปรับอะไรบางอย่างเพิ่ม value add ของเขาอะค่ะปัจจุบันเนี้ยวอลลุ่มที่ขายได้เนี่ยเดือนละประมาณแบบ5-6 ล้านบาทผลิตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราไม่ได้แข่งกับเขาเรื่องลดราคา ใช่ใช่ แล้วก็ยังมีจุดแข็งของเราก็คือเรื่อง quality คุณภาพที่เรามีมากกว่าประเทศอื่นๆนะคะ อันนี้พี่ขออนุญาตถามน้องหญิงมากนะคะ สตาร์ทอัพค่ะเราควรเรียนรู้ข้อใดเพิ่มเติม ความรู้อะไรที่เราควรหาเพิ่มเติมเพื่อให้ธุรกิจของเราสามารถดำเนินต่อไปได้ เพราะถ้าย้อนกลับไปค่ะ 7-8 ปีแล้วที่หญิงเริ่มเนี่ยจริงๆก็เป็นสตาร์ทอัพ SME เล็กๆคนหนึ่งเหมือนกันที่เริ่มอะค่ะพอเรียนจบเนี่ยได้ทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงเหมือนกันแต่พอตั้งแต่จนถึงวันนี้ค่ะรู้ว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมคืออย่างเช่นปัจจุบันออนไลน์มาร์เก็ตติ้งมาแน่นอนอยู่แล้วซึ่งของหญิงเนี่ยจริงๆหลักๆเป็นโรงแรมเป็นโฮสเทลตอนนี้มีอยู่5 สาขาหลักๆเราต้องพึ่งแพลตฟอร์มของทางออนไลน์ Travel Agent หรือว่า OTA Agoda Booking.com อะค่ะเราต้องรู้ว่าการมีบริษัทว่ากับทางของพวก OTA เนี่ยต้องทำยังไงเพื่อเราจะสามารถต่อราคาเพื่อให้เราเนี่ยมีความแบบราคาที่ดีกว่าเดิมได้แต่เราอย่างที่พี่พูดเลยว่าเราจะไม่ลดราคาเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยมีความยูนิคมากขึ้นมีตัวตนมีแบรนดิ้งแล้วก็ปรับราคาสูงขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วพึงพอใจกับองค์กรของเรามากกว่าที่จะไปลดราคาเพื่อแย่งลูกค้าอย่างนี้มันไม่ได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางภาครัฐนะคะค่อนข้างจะส่งเสริมอย่างทรทที่หญิงเข้าร่วมเนี่ยเขาพยายามสนับสนุนอยู่แล้วกับ hospitality ของพวกเราอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้อย่างเช่นเป็นพวก digital marketing จะมีแพลตฟอร์มของทางรัฐนะคะที่ว่าส่งเสริมว่าเขาจะมาช่วยโปรโมทอย่างเช่นเป็น virtual video 360 องศาเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาถ่ายทำให้แล้วก็ลงในทรทเพื่อโปรโมทช่วยทางเรามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมโฮสเทลขนาดเล็กขนาดไหนเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยค่ะเรามากไปกว่านั้นก็คือหญิงส่วนมากหญิงมีธุรกิจอยู่ในย่านตลาดน้อยจริงๆตลาดน้อยเนี่ยคนส่วนมากจะไม่รู้จักมันเป็นย่านจีนเก่าแก่ที่คนเนี่ยลืมไปจริงๆ แต่คนไทยเองก็ไม่รู้จักนะ จริงๆตลาดน้อยเนี่ยคือติดกับเยาวราชเดินไปได้เลยแค่1 กิโลแต่ว่าคนไทยเองยังไม่เที่ยวเลยแต่ปัจจุบันเมื่อประมาณก่อนโควิดเลยค่ะเริ่มบูมกลับมาอีกครั้งหญิงก็ทำธุรกิจตรงนั้นทุกสาขาอยู่ตรงนั้นเพราะเรามองเห็นว่าจริงๆเนี่ยในชุมชนเราหรือว่าอะไรใกล้ตัวเราเนี่ยจริงๆมันมีของดีเพียงแค่ว่าเราจะหยิบตรงนั้นมาใช้หรือเปล่าตอนนี้ที่ตลาดน้อยมีกี่สาขาโฮสเทลของพี่ 4 สาขาแล้วก็สาขาใกล้ๆคืออยู่ที่หัวลำโพงก็คือเดินไปได้เหมือนกันทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยแล้วไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าเป็นเทรนนีหรือว่าจะเป็นนักศึกษาฝึกงานหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามชวนคนในชุมชนเนี่ยมาเข้าร่วมเพื่อชุมชนเราเนี่ยแกร่งขึ้นพอแกร่งขึ้นเนี่ยเราก็เรียกจะเข้ามาอีกตอนนั้นหญิงเป็นโฮสเทลที่แรกที่เปิดในย่านตลาดน้อยปัจจุบันมีมากกว่า50ล้อมหมดเลยแต่เรากลับมองว่าการที่มีคู่แข่งเนี่ยมันเป็นข้อดีมันทำให้ชุมชนเราเนี่ยมีคนสนใจมากขึ้นโปรโมทได้ง่ายขึ้นเพียงแค่เราทำให้ตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นอย่างเช่นหญิงเนี่ยจะพยายามโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวแบบเชิงสร้างสรรค์เป็นอะไรที่เป็นมีเอกลักษณ์อย่างเช่นรักสุขภาพบ้างไปเที่ยวเฉพาะแบบธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเชื่อว่าหญิงเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วเราเชื่อว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราเป็นคนแบบไหนเราเลือกที่จะไปอยู่ในย่านนั้นถ้าชอบท่องเที่ยวกลางคืนก็จะไปอยู่ในย่านนั้นแล้วธรรมชาติต้องการสิ่งที่เป็นโลคอลจริงๆก็จะไปอยู่ในย่านนั้นอยู่แล้วเราเพียงแค่ต้องการดึงจุดเด่นของย่านเราออกมาขายให้ได้แค่นั้นสามารถ positioning ให้โฮสเทลของเขาเองเพื่อ add value ให้ของหรือ product ของเรามีคุณภาพมากขึ้นนี่คือทริคของน้องหญิงนะคะต่อไปค่ะขออนุญาตถามเชฟจานด้วยค่ะตอนนี้อย่างที่ธุรกิจได้เปิดตัวลงและมีบางธุรกิจได้ปิดตัวลงเช่นเดียวกันเรามีคำแนะนำอะไรให้เขาฟื้นขึ้นมาอีกสักครั้งนึงนะคะเชฟจริงๆ
ยุคโควิดเป็นยุคที่ธุรกิจปิดตัวเยอะที่สุดนะครับก็คือมันเกิดกระแสจริงๆนะครับเพราะว่าการบริโภคหรือว่าการที่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋ามันจำกัดลงฉะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าเราไปยึดติดกับอดีตของเราไหมถ้าเกิดเรายึดติดอดีตของเราเนี่ยปกติเวลาเราขายของในวันเราได้เป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยพอโควิดมาเนี่ยมันจะเหลือแค่หลักร้อยหรือหลักพันต้นๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำใจมันได้แล้วเราไม่ยึดติดกับดักของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับเราทรานส์ฟอร์มของเราใหม่ได้นะครับแต่ว่าการปิดตัวเนี่ยผมกำลังมองเป็นสองแง่นะปิดตัวเพื่อโอกาสกับปิดตัวเนี่ยเพื่อยอมแพ้การปิดตัวเนี่ยถ้าเกิดเราปิดตัวเนี่ยเพื่อโอกาสใหม่ๆของเราเนี่ยคือเราอาจจะหยุดเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อพักที่เราดูว่าในช่วงไหนที่จะเป็นเราจะกลับมาแล้วเราก็สามารถกลับมาที่ในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมเพราะว่าการที่เราได้หยุดพักเนี่ยมันทำให้เรามานั่งทบทวนว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่เราพลาดไปบ้างตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนเนี่ยไปอย่างไรบ้างฉะนั้นการปิดตัวเนี่ยถ้าเกิดเราปิดตัวเนี่ยเพื่อที่จะพร้อมมาเปิดใหม่เนี่ยเป็นการปิดตัวที่ดีนะครับแต่หลายๆตัวเนี่ยการปิดตัวแบบยอมแพ้เนี่ยมันเป็นการปิดตัวที่มันมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนต่อไปฉะนั้นก็เลยการปิดตัวที่ผ่านมามันทำให้เราตกใจแต่ในขณะเดียวกันเราคิดว่าถ้าเกิดคนไหนที่เป็นนักสู้จริงๆมันจะสู้ต่อได้ฉะนั้นการปิดตัวเนี่ยมันจะปิดตัวเพื่อเราฟื้นหรือเรากลับมาใหม่ที่ดีกว่าเดิมอันนี้คือการปิดตัวในมุมมองของผมนะครับงั้นถอย1 ก้าวเพื่อจะเดินต่อนะคะคำถามต่อไปขออนุญาตถามพี่เอี้ยงค่ะการบริหารแคชโฟลว์ของสตาร์ทอัพค่ะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะค่ะต้องบอกว่าเนเจอร์ของสตาร์ทอัพนะคะมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครรู้หรอกว่าดีมานด์ข้างหน้าของสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี้ยค่ะมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคะสินเชื่อเนาะสำหรับพวกทำสตาร์ทอัพอะค่ะที่ต้องบอกว่าด้วยยุคมันเปลี่ยนไปประจำปกติเนี่ยคุณต้องมี collateral เนาะเพื่อไปซัพพอร์ตให้แบงค์เพื่อจะบอกว่าฉันมีเวลเท่าไรการที่แบงค์ปล่อยไปแล้วไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแบงค์ก็ทรานส์ฟอร์มตัวเองให้เข้ากับยุคกับสมัยมากขึ้นและต้องบอกว่าแบงค์มี learning curve สำหรับสตาร์ทอัพเยอะนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ product ที่เห็นหลายๆแบงค์นะก็จะมี product สำหรับให้สตาร์ทอัพเพราะว่าอย่างที่เชฟจาพูดนะคะว่าบางทีคนเราพอมันเจอวิกฤตวิกฤตเลือดมันไหลออกอะค่ะมันจะหาวิธียังไงให้เลือดไม่ไหลถ้าไม่ไหลเลยเชฟจาบอกว่าเฮ้ยก็คือคนกินอัพแต่บางคนให้เป็นแบบซิปนะแต่การซิปอะค่ะก็จะต้องบอกว่ามันต้องมีพาร์ทเนอร์มาช่วยนะคะพี่มองว่าในปัจจุบันเนี้ยมันยังมีสินเชื่อหลายๆตัวที่จะสามารถที่จะโอลองไอตัวสายป่านของการหมุนเงินการซื้อวัตถุดิบเป็นเนื้อสิ่งอื่นใดอะค่ะก็ต้องบอกว่าผู้ประกอบกิจการสตาร์ทอัพเนี่ยต้องคิดในเรื่องของต้นทุนให้เยอะๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสตาร์ทอัพอาจจะลืมในเรื่องของต้นทุนไปจะทุ่มไปแบบนี่หรอคะทุ่มไปแบบสุดตัวเพื่อจะให้รู้ว่าเฮ้ยฉันจะไปหรือไม่ไปแต่บางทีในมุมของตัวเลขเนี่ยอาจจะต้องกลับมาคิดนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยถ้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะได้สัก 20% ในการลงทุนที่100 บาทหรือเราลงทุนน้อยหน่อยสัก 40% นะคะสัก40 บาทอย่างเงี้ยกับการที่สถานการณ์เป็นแบบเนี้ยเพื่อให้ธุรกิจมันพอไปได้แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยรีบาวขึ้นแบบเป็นชาร์ปเลยที่มันแบบสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่าเราอาจจะต้องมาคุมในเรื่องของคอสให้เยอะโดยที่คุณภาพต้องไม่ดรอปอะไรประมาณนี้ค่อยๆขึ้นอย่างมั่นคงครับเดี๋ยวผมมี case study เนี่ยเรื่องนี้เลยครับพอดีนะฮะก็คือเวลาเราพูดถึง cash flow เนี่ยบางเด็กบางคนเลยฉันไม่ชอบบัญชีเลยฉันไม่ชอบทำเลยแต่แคชโฟลเนี่ยจำเป็นมากนะคือกระแสเงินสดของเรานะครับกระแสเงินสดของทุกคนเนี่ยทุกคนจะชอบบอกว่ากระแสเงินสดเด็กรุ่นใหม่จะชอบดูตังในกระเป๋าตัวเองหรือตังในกระเป๋าของหม่าหรือตังในกระเป๋าของคุณพ่อคุณแม่แต่จริงๆนั่นคือเป็นเรื่องที่คิดไม่ใช่ว่าจะถูกนะครับแต่กำลังจะบอกว่าการที่เราเกิดวิกฤตเนี่ยเรื่องของแคชโฟลสำคัญมากฉะนั้นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยขอนแก่นน้ำท่วมเมื่อเดือนที่
ที่ผ่านมาใช่ไหมร้านผมปิดตัวไปทั้งหมด16 วันครับเดือนนั้นผมขาดทุนไป800,000 กว่าบาทจริงนะครับ800,000นะครับกว่าบาทกันนี้เราพูดถึงว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายฉะนั้นปกติทุกธุรกิจจะต้องมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งเราก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเลยนะครับประมาณล้านกว่าบาทเผื่อฉุกเฉินมันใช้ได้ผลนะครับเมื่อเงินล้านกว่าเอาเงินมาจ่าย800,000มันก็จะต้องหายไปเยอะเลยมันก็เหลือน้อยนะครับแล้วก็มันมีโปรดักต์นะครับของ SC Bank บ้างของแบงก์แบบต่างๆที่ของภาครัฐที่อยากจะมาช่วยถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวนี้คุณต้องสร้างโปรไฟล์คุณที่ดีพอสมควรไม่ว่าในเรื่องของการเก็บเอกสารที่ถูกต้องเอกสารการซื้อการขายเอกสารเรื่องของฐานภาษีการทำแวดส่งแวดซื้อแวดขายเนี่ยทำให้เป็นระบบเมื่อคุณทำทุกอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยเวลาแบงก์เข้ามาตรวจเขาจะเห็นเลยว่าของคุณเนี่ยเป็นระบบแล้วเขาก็จะเอาโปรดักต์ต่างๆเสนอให้คุณซึ่งถ้าเกิดคุณไปยืมตังค์คุณพ่อคุณแม่คุณจะขาดความเชื่อมั่นเลยทันทีว่ามึงบริหารแบบไหนนะมึงจะไปต่อได้ไหมกูเสี่ยงไหมหรือไปยืมเพื่อนบางทีหรือไปยืมแบบนอกระบบต่างๆดอกเบี้ยแพงมากฉะนั้นมันมีโปรดักต์อยู่ตัวนึงที่ผมเพิ่งได้มานะครับเป็นโปรดักต์ที่ดอกเบี้ยแค่ 2% ต่อปีเงิน2 ล้านบาทคุณจ่ายแค่40,000 ต่อปีถูกมากรัฐช่วยแต่คุณพร้อมไหมแล้วก็อดีตของคุณเนี่ยคุณทำทุกอย่างคลีนไหมระบบจริงคุณคลีนไหมเมื่อคุณคลีนคุณก็สบายใจได้นะครับตัวของบสย.เขาก็จะได้มาดอกเบี้ย 2% 2 ปีแรกเรารู้เลยว่าพอ2 ปีเราปิดปุ๊บเพราะเงิน2 ล้านจะเสียดอกเบี้ยแค่ 80,000 บาทมันไม่มีนะบนโลกนี้ฉะนั้นโปรดักต์พวกเราเหล่านี้ที่คุณบอกว่าคุณอยากได้เคสโฟคุณจะต้องเก็บใบเสร็จทุกตัวแล้วถ้าเกิดคุณจดแวดได้ก็ยิ่งดีเพราะว่ารายละเอียดทางบัญชีทั้งหมดเนี่ยมันจะนำโอกาสมาให้คุณเยอะแยะเลยแล้วคุณก็สามารถไปกระจายความเสี่ยงที่จะลงทุนอีกหลายๆตัวได้เลยอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากน้องๆไว้ว่าแคชโฟที่ฟังน่ะมันคือปฏิบัติแบบนี้นี่เองครับขอบคุณนะคะเชฟจากพวกขออนุญาตขายของต่อเลยค่ะ ต้องบอกค่ะอย่างนี้ค่ะต้องบอกว่าที่เชฟจากพวกเจอนะคะมันคือประสบการณ์จริงยิ่งก็ไม่อยากขายของมากนะคะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าอินฟอร์มนายเฉยๆเพราะมันอาจจะต้องมากกว่านี้ต้องบอกว่าอย่างของหลายๆแบงค์รัฐดีกว่าค่ะเราพูดเป็นในเชิงภาพรวมนะคะอย่างของอิงทำงานอยู่แบงค์รัฐซึ่งแบงค์รัฐเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่าผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยต้องเจออะไรบ้างนะคะการเจอของเขาเนี่ยค่ะมันก็จะมีเงินตัวหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกว่ารัฐsubsidy หรือว่าช่วยเหลือนะคะกับผู้ประกอบการตัวเล็กๆนะคะที่ให้ผู้ประกอบการตัวใหญ่ๆจูงมือกันไปนะคะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของทางเราอยู่แล้วคือช่วยสนับสนุนค่ะไม่ให้ผู้ประกอบการรายเล็กๆสมมุติต้องบอกว่าผู้ประกอบรายเล็ก20 รายถ้ารวมๆกันเนี่ยมันคือผู้ประกอบการรายใหญ่1 รายแต่ถ้า20 รายนี้ลงอะค่ะมันจะไม่เท่ากับ1 รายใหญ่ลงเพราะฉะนั้นจากไอตัวนโยบายแบบนี้ของรัฐนะคะมันเลยเป็นที่มาค่ะให้แบงก์รัฐหลายๆแบงก์เนี่ยช่วยสนับสนุนให้กับกิจการที่เป็นเขาเรียกว่า SME หรือไซส์ M นะคะให้เขาอยู่ได้อย่างดอกเบี้ย 2% ตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าอันนี้มันค่อนข้างเป็นแคมเปญที่สนับสนุนผู้ประกอบการรายระดับ S กับ M จริงๆนะคะเพื่อในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผู้ประกอบการตรงนี้เขาฟีดแบ็กกลับมาคือเขามาขอบคุณที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้นะคะพอเขาอยู่ได้เนี่ยทุกๆคนในประเทศอยู่ได้พอทุกคนในประเทศอยู่ได้เศรษฐกิจจากเดิมที่มันจะแย่ๆเนี่ยมันก็จะมี cover กลับมาให้มันทุกคนจะอยู่ในเลเวลที่เท่ากันไม่ได้แบบโจมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างของระดับของคุณภาพชีวิตของใช่ค่ะใช่ค่ะได้น้องขอบคุณเชฟจากตัวมันอันนี้มันก็จะสืบเนื่องเป็นคำถามของน้องหญิงต่อไปว่าแล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าเรียนครัวทำไมต้องเรียนครัวทำไมมันต้องเรียนการจัดการทำไมจะต้องเตรียมแบบเนี่ยเตรียมยังไงพี่คะแต่ว่าแคมเปญยังมีอยู่ไหมว่าแต่2%ยังมีอยู่ไหมก็อย่างที่ทราบหญิงเรียนครัวมาครัวโดยตรงเลยค่ะในกระดองเบอร์แล้วก็ตอนที่เรียนเนี่ยก็พูดตรงๆว่าไม่รู้เลยว่าต้องการจะทำอะไรหรืออยากจะเป็นคำถามอันนี้จากรองดร.วาคินนะคะอินทรักษ์
อยากทราบเลยว่าคนเรียนครัวเขามีคำถามเสมอว่าทำไมต้องเรียนการจัดการด้วยอ่ะฉันผัดเก่งนะกระทะที่ฉันยกลอยทำไมฉันยังต้องเรียนการจัดการ ที่ตอนหญิงเรียนนะ เข้าใจ หญิงก็มีคำถามกันเองว่าทำไมต้องเรียนถามอาจารย์ ตอนเนี้ย ถามว่าทำไมต้องเรียนไม่เข้าใจเพราะเราแค่อยากเปิดร้านอาหารในณวันนั้นค่ะแต่พอหลังจากเรียนจบมาแล้วก็ได้มาทำธุรกิจส่วนตัวตอนที่ยังไปเป็นพนักงานนะคะหรือว่าไปอินเทอร์ถึงจะอยู่ต่างประเทศยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจ จนวันหนึ่งมาจับธุรกิจตัวเอง เป็นธุรกิจส่วนตัว ก็รู้สึกว่าทำไมวันนั้นไม่ตั้งใจเรียนวะทำไมไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งพวกนี้เลยทั้งที่จริงๆเนี่ยมันควรเป็นสิ่งแรกที่เราควรโฟกัสอย่างแรกเลยทุกคนถ้าอยากทำธุรกิจเนี่ยถ้าอยากจะเปิดหน้าร้านทำเลแต่ทำเลเนี่ยหาได้แล้วยังไงตอนเหมือนที่พี่พูดว่าแคทโฟเราละเราอยากจะซื้อตึกมาทำเราไหวไหมหลังจากนั้นมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างถ้าเราจะไปเช่ามันคุ้มค่ากับที่เราจะไปอีเวนต์แต่ละวันหรือแต่ละเดือนไหมค่ะซึ่งหญิงเนี่ยผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นซื้อตึกไม่ว่าจะเป็นต้องรบกวนแบงค์ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งว่าไปเช่าด้วย รบกวนแบงค์ รบกวนแบงค์ค่ะไม่กระทั่งรบกวนแบงค์รัฐแบงค์เอกชนผ่านมาหมดแล้ว ทุกอย่างจนรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมาก่อนเลยเนี่ยต้องเป็นเกี่ยวกับพวกแอคเคาท์เกี่ยวกับแคชโฟลต้องเข้าใจในเรื่องของเงินทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็สิ่งที่เราต้องเสียต่างๆไม่ใช่ว่าเป็นภาษีโรงเรือนภาษีที่ดินค่าธรรมเนียมต่างๆอะไรเงี้ยทั้งหมดที่เราจะต้องแบบมาคอมเพลกับธุรกิจของเราว่า เราอยากให้องค์กรเราหรือว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเล็กมันใหญ่มันขนาดไหนเราไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือความสำคัญเลยทำไมต้องเรียนการจัดการ ใช่ ต้องไม่ทำไม่ สิ่ง ใช่ แร เรี ก ยนทำกับข้าวอย่างเดียวเนาะ แล้วหลังจากนั้นคือมันจะตามมาพอโอเคเราได้ที่แล้วเราคิดราคาคนละเท่านี้นะนู่นนั่นนี่ปุ๊บไม่ว่าจะใช้เงินเราส่วนเราเองหรือว่าเราจะไปกู้หรือจะมีค่าภาษีอะไรต่อตามมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันคือการบริหารจัดการที่ว่าบุคลากรhuman resource ทำไมตอนนั้นหญิงก็ได้เรียนแค่นิดหน่อย management ใช่ไหมคะก็ไม่ได้ความสำคัญแต่ความจริงคือมันคือแรงขับเคลื่อนอย่างธุรกิจโรงแรมเนี่ยสำหรับหญิงมองว่ามันเป็นธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีตัวตนมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนเลยไม่ว่าเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ประทับใจคือภาพลักษณ์โรงแรมแหละโรงแรมสวยโรงแรมใหญ่ facility ครบแต่ถ้าเราเข้าไปเจอพนักงานที่ต้อนรับไม่ดีหรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคที่นี่แหละมันตัดทุกอย่างค่ะเราเลยจบเลยเราเลยมองว่าหลังจากนั้นได้บุคลากรอีกก็มองว่ามันเหมือนร้านอาหาร สำคัญมาก สำคัญมากๆ ตึกให้สวยแค่ไหนเขาไปพนักงานไม่ยิ้มไม่เวลคัมเราไม่มาแล้วนะคะ ใช่ค่ะเรามองหลังจากนั้นเรามองว่าแมเนจเมนต์สำหรับเราเนี่ยต้องบุคลากรเพราะว่าเราคือธุรกิจบริการมันคือสิ่งแรกที่เราต้องดูแลกับ customer มันสำคัญสำหรับการบริการอุตสาหกรรมการบริการนะ human resource หรือคนที่ให้บริการ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องหญิงแล้วก็คำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามจากอาจารย์จตุพลค่ะจารุโรจน์ณอยุธยาถามน้องพิเก้นะคะว่าอยากทราบหลังจากจะออกรายการเนี่ยชาร์จแทงแล้ว หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตน้องพิเก้บ้าง ก็อันดับแรกก็คือรู้สึกดีใจแน่นอนพอได้ดีลกับนักธุรกิจที่แบบมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยการที่เราจะไปรายการชาร์จแทงนะฮะคือทุกคนรวมถึงน้องๆทุกคนนะฮะเรามีความฝันอยู่แล้วเรามีความตั้งใจนะฮะที่เราอยากจะทำธุรกิจหนึ่งให้มันเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็อย่างที่เชฟจักรพูดว่าหรือพี่ๆน้องๆทุกคนที่เกริ่นมาทุกอย่างเนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงต่างๆนะฮะแล้วก็การที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นได้นะฮะเราก็ต้องแบบมีความตั้งใจแล้วก็เหมือนทำรีเสิร์ชดูว่ามันต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างแล้วพอหลังจากที่ได้ดีลนะครับก็เราก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของเอกสารอย่างที่มีคำถามเมื่อกี้ ย้อนกลับไปว่าการจัดการก็สำคัญ ใช่เนี่ยครับทั้งเรื่องการจัดการaccount tax VAT ต่างๆนะฮะเราต้องเตรียมให้พร้อมที่เชฟจะรู้ว่าพูดนี้ถูกต้องเลย คือเราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมจริงๆเพราะเขาจะตรวจสอบทุกอย่างว่าเพราะการควบรวมบริษัทนะครับมันก็คือการที่มีความโปร่งใสทั้ง2บริษัทนะฮะแล้วเราก็มาวางแผนกันว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจกันยังไงเพราะว่าถ้าบริษัทหนึ่งที่ไม่มีhistory มาก่อนว่าโอเคไม่มีtax ไม่มีการบัญชีโมซัวตัวตัดอะไรเงี้ยสับบ้านๆนะฮะเขาก็จะรู้สึกว่ามันความน่าศรัทธาและเชื่อถือก็น้อยลง ทีนี้จะไปขายของ 22%นี่ก็ยากแล้ว ใช่ ไหม ใช่ คะ ใช่เพราะว่าผมว่าการควบรวมบริษัทหรือการขอทุนจากแบงก์ก็ต้องใช้ข้อมูลตรงนี้เหมือนกันครับผ ต้อง ม มีความน่าเชื่อถือนะคะ presentation ต้องได้สาขาต้องครบ ใช่ครับก็การเป็นนักธุรกิจที่ดีแบรนด์หนึ่งเนี่ยก็ต้องครบแค่ ป
เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นให้ถูกต้อง ใช่ครับ แล้วทำยังไงน้องปิเก้ถึงได้ออกรายการชาร์กแทงค์คะทำยังไงถึงได้ไปออก ก็ขอเกริ่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกันนะฮะก็คือผมเนี่ยพอจบจากวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับแล้วก็เหมือนน้องๆทุกคนก็คือไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็รู้ว่าโอเคเราต้องไปเป็นเชฟผมก็ไปเป็นเชฟตามร้านอาหารตามโรงแรมหรือตามอะไรต่างๆเก็บประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาครัวรับประทานแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยคือได้มาแต่งงานกับภรรยาแล้วภรรยาเนี่ยพอดีมีสวนมะขามป้อมอยู่ผมก็มองว่าเราเป็นเชฟใช่ไหมฮะเราก็อาจจะแอดวอลลุ่มเราก็พอมาศึกษาจริงๆตัวของมะขามป้อมเนี่ยฮะมันมีคุณค่าทางตัวมันสูงมากคือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะครับคือวิจัยจริงๆเนี่ยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยวิจัยว่าพืชผลอาหาร 3,000 ชนิดคือมะขามป้อมนี่ชนะเลิศฮะแล้วก็รวมถึงมีวิตามินซีสูงกว่าส้มเนี่ย9 เท่านะฮะแล้วก็ลึกกว่านั้นเนี่ยก็เป็นยาอายุรเวทของอินเดียอีกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพจพอยต์ของมะขามป้อมเนี่ยคือรสชาติมันจะฝาดมากแต่เราเป็นเชฟผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะทำให้มันอร่อยขึ้นได้ก็คือเริ่มต้นจากแบบง่ายๆเลยครับเป็นเครื่องปั่นเช้าผมจำได้เลยเครื่องไม่ถึงพันแล้วก็ปั่นเองในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ลองผิดลองถูกครับผมแล้วก็ลองไปออกบูธไปออกอีเวนต์ต่างๆตรงนี้ก็คือเป็นพอยต์ที่อยากจะแชร์ให้น้องๆนะฮะหรือใครที่อยากจะทำธุรกิจสิ่งนี้ครับสำคัญมากผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ชาเขามองว่าการที่เราเทสตลาดก่อนเราค่อยๆเริ่มธุรกิจก่อนมีบางคนที่แบบโหทุนหนามากสมมติมีเป็น10 ล้านอะไรเงี้ยฮะแต่ไม่ได้ทำการรีเสิร์ชเลยลงตลาดลงทุนเลย5 ล้านอะไรต่างๆแล้วไม่ได้ทำ projection ดีๆก็สามารถลงได้เหมือนกันผมมองว่าจุดที่ผมได้ชาคือมีชาทั้งหมด5 ท่านใช่ไหมที่เป็นกรรมการแต่ว่ามีคนเลือกหมด4 คนก็ผมมองว่าคือเราเริ่มมาจากถูกจุดคือเราเทสตลาดก่อนดูว่า customer feedback เป็นยังไงซึ่งช่วงแรกผมก็มีรสชาติหลายรสชาติมีรสส้มรสน้ำผึ้งมะนาวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตัวน้ำผึ้งมะนาวที่ขายดีผมก็มองดูว่ามันสามารถพัฒนาไปยังไงต่อได้บ้างนะฮะแล้วก็อ้างอิงจากคำถามเดิมที่ช่วงที่โควิดไปแล้วที่เชฟจากพูดนี่คือถูกต้องเลยช่วงนั้นผมก็เป็นช่วงที่รีเสิร์ชตลาดแล้วเราต้องออกบูธใช่ไหมฮะแต่ว่าผมไม่สามารถออกบูธได้ผมก็มันมี2 ทางที่เชฟจากพูดจะเลิกหรือจะไปต่อแต่จะไปต่อยังไงพี่เรียกว่าจะไปต่อแบบซิปไหมนะฮะก็เราก็มองว่าเฮ้ยเราตั้งใจแล้วสิ่งที่เรามั่นใจคือเวลาที่เราไปออกบูธนะฮะลูกค้าเขาฟีดแบ็กคือเขารู้สึกดีใจเขารู้สึกแฮปปี้กับโปรดักต์ของเราผมว่าไม่ใช่แค่เป็นเครื่องดื่มหรือเป็นอาหารและแต่ของน้องหญิงที่เป็นแบบการโรงแรมคือเรารู้สึกมั่นใจเรารู้สึกพราวกับตัวโปรดักต์ของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนมากที่สุดในการที่เราจะดำเนินธุรกิจต่อนะฮะผมก็เลยมาลองคิดดูว่าเราสามารถแอดวาลูอะไรได้เพิ่มบ้างช่วงนั้นก็เลยช่วงเตรียมงานก็เลยเกิดเป็นโปรดักต์ตัวนี้ที่ได้ร่วมทุนกับสิ่งคือเป็น Gooseberry Functional Drink สูตรไม่มีน้ำตาลนะฮะก็คือที่เกิดไปทั้งหมดคือเราอ้างอิงจากการที่เราลงมือทำเราค่อยๆทำนะฮะคือส่วนใหญ่นักธุรกิจเนี่ยจะไฟแรงแต่บางคนเนี่ยไฟแรงจนมันมอดตัวเองก็มีเยอะฉะนั้นนะฮะก็อยากจะแชร์น้องว่าคือใจเย็นนะครับคือเราวางแผนให้ดีแล้วมันไม่มีคำว่าพร้อมที่สุดแต่ว่าเราคิดผิดคิดถูกทดลองทำไปมันไม่มีผิดไม่มีถูกอาจารย์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือใช่คือการทำแล้วก็ลูกค้าของเรานะฮะส่วนบทเรียนต่างๆที่ได้จากวิทยาลัยดุสิตธานีก็มีค่าเหมือนกันนะฮะก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์แต่ครูต้นนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็หลายวิชานะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะสื่อคือเราสิ่งที่ธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ยคือเราเข้าใจลูกค้าเราตอบได้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือใครเป็นยังไงแล้วเราต้องฟีดแบ็กเขายังไงดูแลเขายังไงและทำให้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยแหละครับคือจุด success ของการทำธุรกิจครับถ้าสังเกตฟังดูคือสิ่งคือทำเลยไม่รอพร้อมเราพร้อมจะทำแต่เราไม่ได้พร้อมตอนนั้นถูกไหมคะเราไม่ได้มีเงินทุน5 ล้าน10 ล้านแต่เราพร้อมที่จะทำมันเดินออกตลาดเจอลูกค้าจริงแต่ทำเนี่ยครับก็คือไม่ใช่บอกเฮ้ยสมมติผมวันนี้ฟังพี่พิเศษเสร็จผมมีไฟวันนี้เปิดร้านขายหมูปิ้งเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าคือทำเนี่ยจริงๆการทำเราแค่เราไปเซอร์เวย์ตลาด
สมมติเราอยากจะขายหมูปิ้งเราไปดูซิว่าตลาดเนี่ยครับหมูปิ้งเจ้าไหนที่เป็นเจ้าดังมากเราลิสต์มาก่อน1 2 3 4ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟล์ Excel อะไรเราเขียนใส่ A4 ปกติก็ได้เราลิสต์นี่คือการทำงานแล้วนะฮะแล้วก็ลองดูเราลองเทสก่อนว่าหมูปิ้งสูตรเนี่ยมันต้องยังไงอร่อยไหมแล้วเราก็มาหมักแล้วก็มาลองให้เทสกินกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับวันไหนอาจจะมาติดต่อที่วิไลดุสิตมาตั้งบูธดูว่าฟีดแบ็กเป็นยังไงก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะอันนี้คือการทำนะบางคนเข้าใจผิดว่าการทำเนี่ยคือขายเลยไม่ใช่นะฮะการทำจริงเนี่ยคือการเริ่มตั้งแต่เราไปศึกษาลูกค้าศึกษาโปรดักต์ราคาโปรโมชั่นต่างๆเราเตรียมวางแผนให้พร้อมฮะแล้วเมื่อเราพร้อมจริงแล้วเราลองเทสตลาดแล้วมันดีจริงๆเขาเนี่ยเราดูเต็มที่แล้วฮะ ทำไมถึงได้ลงมือคิดปฏิบัติเลยนะคะ เราอาจจะไม่ต้องรอให้เรามีเงิน5 ล้าน 10 ล้าน planning ก็ไม่ได้เสียเงินเนาะ เจอออกตลาดอาจจะมีบ้าง ใช่ครับ ลงทุนซื้อของ เพราะว่าต้นทุนที่สำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่มีมากที่สุดผมคือคิดว่าเรื่องของเวลานะครับการที่เรามีเวลามีอะไรนะเราใช้ประโยชน์กับมันให้สูงที่สุดนะครับศึกษาเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตช่วยได้เยอะนะดูใน Google อะไรก็ได้ข้อมูลได้เยอะครับ ขอบคุณมากนะคะ ครับ ต่อไปเป็นคำถามจากอาจารย์ทศพรสุขค่ะนะคะถามทั้ง4ท่านเลย อาจารย์ถามว่าดูสิ DNA ในนิยามของแต่ละท่าน DNA เนี่ยขอกรีดเลือดซิงออกมาเลยมีคำนิยามว่าอย่างไรบ้างคะขอเริ่มจากเชฟจากโก้ก่อนเลยค่ะ สำหรับผมจะมีความตั้งใจมากนะครับที่จะมาเรียนดุสิตธานีในเรื่องของการจัดการโรงแรมและภัตตาคารนะครับเดิมทีเนี่ยผมเซิร์ชทั้งหมดหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เพิร์ธเป็นที่ต่างประเทศแบบต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นที่อเมริกาดีนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมทำธุรกิจแล้วนะครับแต่ผมก็ยังมีความใฝ่ฝันว่าเราอยากเรียนที่ต่างประเทศด้วยนะครับแต่พอเซิร์ชไปเซิร์ชมาแล้วก็บวกลบคูณหารแล้วเรามองว่าการที่เราไปเรียนต่างประเทศเป็นเรื่องดีในเรื่องที่เราจะได้เห็นโลกกว้างนะครับเราได้เรื่องภาษานะครับเราได้เรื่องไอเดียใหม่ๆอย่างเงี้ยเรายอมรับว่าที่ต่างประเทศหรือว่าที่ยุโรปหรือว่าเป็นพวกอเมริกาอะไรนี่คือดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราคือผมอยากจะเก็บไว้ทั้งสองอย่างคือผมอยากจะทำงานด้วยเมคมันนี่ด้วยแล้วผมในขณะเดียวกันผมก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมด้วยผมก็เลือกแล้วนะครับหลายๆที่ผมก็เห็นไปว่าดุสิตธานีเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นช้อยเดียวคือจริงๆตัวผมเนี่ยเรียนอาหารที่โอเรนเตต้องขอบอกก่อนเรียนหลักสูตรProfessional Thai Chef นะครับผมเรียนที่นู่นมาก่อนแล้วนะครับพอหลังจากเรียนหลักสูตรที่นั่นมันแล้วมันเหมือนไม่เต็มคือมันเรียนแล้วมันไม่เต็มมันไม่สุดพอเรียนไม่เต็มไม่สุดก็ต้องหาที่แล้วทุกคนเด็กยุคใหม่เนี่ยชอบไปต่างประเทศผมก็ไม่ได้มาเคลมว่ามันไม่ดีมันดีหมดนะครับแต่ผมมองว่าธุรกิจของผมยุคนั้นผมทำข้าวแกงนะครับแล้วผมมีทั้งหมด14 สาขาพอมีตังค์เนี่ยพอเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็จะมีเงินโอนเข้าละเพราะว่าผมทำอยู่ในห้างต่างๆมันก็จะวางเช็คนะครับตอนนั้นผมได้เดือนหนึ่งประมาณ3 ล้านกว่าบาทเช็คนะครับเช็คได้ตอนคือเช็คหมายถึงว่าได้รับเช็คนะครับส่วนข้อมูลไม่ใช่ไปเช็คส่วนถ้าเกิดจะเช็คผมไปเซิร์ชใน Google นะครับก็ได้มาเยอะนะครับแต่เราจะทำยังไงที่เราจะคิดธุรกิจไปด้วย แต่ในขณะเดียวก็อยากเรียนไปด้วยดุสิตธานีเป็นช้อยหนึ่งเพราะผมเพื่อนผมที่ต่างประเทศเป็นชาวสิงคโปร์เขาจะบอกว่าจะเลือกเรียนที่ไหนคือการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือต้องดูแบรนด์ด้วยแบรนด์ที่เราเรียนอาหารไทยมาแล้วเรามาจากตอนนั้นเราต้องโอเรนเต็ดนะครับยุคผมนะครับยุคผมนี่คือนานมากนะครับยุคนั้นต้องโอเรนเต็ดนะครับก็เป็นเรียนพวกอย่างเงี้ยครับพอมาผ่านมาเนี่ยดุสิตธานีเนี่ยเขาขยายไปทั่วเลยแล้วแบรนด์ของดุสิตธานีเนี่ยเด็กของเขาที่เราเห็นมีคุณภาพจริงเพราะว่ามีพนักงานหรือว่าเด็กๆที่มาทำงานกับผมเนี่ยเป็นเด็กดุสิตธานีมันเก่งมากเลยต้องบอกว่าเก่งเลยเราก็อยากจะรู้ว่าที่นี่ดีจริงไหมแต่พอเราเซิร์ชข้อมูลเก่งๆก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนที่ดุสิตธานีเนื่องจากนะครับแบรนด์ดีนะครับมาถึงนะครับผมดูแม้กระทั่งเก้าอี้เลยผมดูเก้าอี้นะครับห้องสมุดเก้าอี้ดูห้องครัวดูทั้งหมดเลย QC ก่อน ใช่ ตัดสินใจ ผมเชื่อว่าการลงทุนในลักษณะแบบนี้ไม่ต่ำกว่าหลายร้อยล้านเนี่ยเพราะว่าชุดสแตนเลสแต่ละตัวแพงมากการที่ลงทุนอย่างนี้ถ้าเกิดเขาไม่มี DNA ภายในเขาจะไม่ทำก็เลยทำให้ผมเลือกดุสิตธานีแล้วก็ตัวนี้มันติดผมด้วยมันติดตัวผมเราออกไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเป็นคนคุณภาพเนี่ยเขาชมเราก่อนสิ่งที่ตามมาคือคุณเรียนที่ไหน
เขาถามเลยใช่ไหม ครั คะ บ เชฟ จะถามนามสกุลเลย อืม พอถามนามสกุลปุ๊บเนี่ยมันจะได้รับการยอมรับทันทีเลย ถ้าเกิดเราบอกว่านามสกุลอื่นเขาอาจจะแบบลังเลสงสัย แต่ถ้าเกิดบอกว่าดุสิตธานี ไม่ต้องสงสัยเลยอันนี้คือใช่ก็คือของแท้แน่นอนอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะมองว่าดุสิตธานีเป็นสถานที่มีคุณภาพ ผลิตคนผมก็มั่นใจว่าต้องผลิตคนคุณภาพเช่นเดียวกัน แล้วในขณะเดียวกันพอเราจบไปเนี่ยมันมีนามสกุลเดียวกันเนี่ยมันจะต้องด้อยคุณภาพไม่ได้ มันก็ต้องไปต่อ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้มองว่าดุสิตธานีนี่คือเป็นที่คุณภาพจริงๆครับ พอได้ DNA แล้วเราไปเรียนที่คุณภาพ เราก็จะไม่อยากทำให้คุณภาพเขาเสียไปคีปสแตนดาร์ดเป็นดีนะพี่เอื้องค่ะ DNA เป็นอย่างไรบ้างคะดุสิตธานี DNA ดูสิธานี DNA อะค่ะในความคิดพี่เนาะพี่ว่าที่นี่สอนให้พี่รู้จักเดี๋ยวนี้เขาจะพูดกัน change อีก wording ที่เขาชอบใช้กันที่พวกอะไรหลายๆคนใช้กันพวกเรียกอะไรพวกconsulting ใช้กันพวกหรือหลายๆคนชอบพูดคือ resilient ถูกไหมคะหลังจากโควิดต้องบอกว่าตัวพี่เองเนี่ยมันมีเรื่องของ change เข้ามาอยู่เยอะในตัวพี่แล้วพี่ก็มั่นใจว่าดูสิสอนให้พี่ change ตัวเองได้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างตัวพี่อะค่ะพี่บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตพี่เอาเรซูเม่ไปที่ไหนทุกคนไม่สนใจเลยค่ะว่าฉันจะจบปริญญาโทอะไรจะมี experience อะไรเขาจะไปโฟกัสที่พี่ว่าเฮ้ยอยู่จบการโรงแรมมาอยู่จะไปเข้าสายไฟแนนซ์อยู่ยังไงหรอนะคะซึ่งคำถามแรกที่พี่ไปนั่งโต๊ะแล้วถูกสัมภาษณ์ด้วยคำถามนี้เพราะไม่สนใจพี่อะไรมากมายพี่ก็บอกว่าที่นี่สอน management เนี่ยให้พี่ได้รู้ว่า accounting เป็นยังไง stat เป็นยังไง econ เป็นยังไง finance เป็นยังไงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่ทำให้พี่รู้สึกว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่ชอบเรียน finance ไปพร้อมกับ service ต้องบอกว่าพี่ไปเข้าสอบในหลาย ๆ ที่คือเวลาเข้าไปสอบมันเข้าสมัครงานมันจะมีเข้าไปสอบaptitude สอบอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าอย่างคน finance เวลาไปสอบคน finance ไปสอบก็จะได้แบบตัวเลขแบบขึ้นสูงเลยแต่ว่าไอ้คะแนนที่เป็นเกี่ยวกับพวก service หรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคะแนนตรงเนี้ยของเราเนี่ยต้องบอกว่ามันถูกฝังในตัวพี่นะคะว่าว่ะจากการที่เรียนโรงแรมแล้วไปเข้าสายเราต้องทำงานโรงแรมด้วยนะคะแล้วก็ไปเข้าสาย finance ที่เป็นเพียว finance มากๆเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าฉันมา change อยู่จุดหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าการ change ตัวเนี้ยถ้าเราปรับได้มันก็จะมีเรื่องของคำว่า resilient มันยืดหยุ่นได้ว่าฉันไม่จำเป็นที่จะจบโรงแรมแล้วไปโรงแรมหรือฉันไม่จำเป็นต้องจบโรงแรมแล้วฉันจะต้องทำงานเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็อาจจะแบบเป็นเจ้าของ product อะไรนะคะหรือเป็น entrepreneur ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะที่ว่าตรงนี้มันสอนดูสิสอนให้เรารู้จักเชนแล้วก็มีต้องบอกว่ามี resilience ในตัวเองนะคะ พี่ยังคือผู้หญิงที่เป็น accounting ที่เปลี่ยนคนที่ความจริง accounting ต้องแว่นหนาๆใช่ไหมนี่เป็นผู้หญิง accounting ที่สวยด้วยเก่งด้วย adjustable ด้วยอันนี้คือคำจำกัดความหมายของ accounting ในโลกปัจจุบันนี้นะคะ ของน้องหญิงค่ะ DNA เราเป็นอย่างไร สำหรับหญิงเหมือนเป็นมองว่าเป็นเหมือนไกด์ไลน์ที่ลีดทำให้หญิงมีวันนี้มากกว่าคือเหมือนทุกครั้งที่ย้อนกลับไปคิดถึงตอนเรียนนะคะเราก็จะแบบตอนที่เราหาตัวเองไม่เจอเนี่ยเราจะมองว่าอะไรที่เราทำได้ดี management ไม้หรือว่า account ไม้หรืออะไรที่ทำให้เราถนัดตรงนั้นเราก็เลยลองที่จะทำตรงส่วนนั้นเรื่องของ management ว่าเราบริหารดีกว่าที่จะมาทำอาหารหรือเปล่าจนทำให้เราเนี่ยเจอตัวเองค่ะก็อย่างทุกวันเนี่ยที่ไม่ว่า10 ปีที่ผ่านมาถึงเรียนจบมาแล้วอะค่ะเรามีปัญหาเวลาเรามีปัญหาเรายังติดต่อเพื่อนร่วมชั้นได้รุ่นน้องรุ่นพี่และที่สำคัญคืออาจารย์เวลาหญิงมีปัญหาที่ว่าหญิงจะปรึกษาอาจารย์ไม่ว่ากี่ปีก็แล้วแต่อาจารย์ยังคงให้ความปรึกษาเราแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหญิงตลอดที่ผ่านมาเนี่ยที่มีวันนี้ได้ก็น่าจะเป็นเพราะส่วนนี้มากกว่าที่เป็นหลักสำคัญเป็นคอนเนคชั่นที่มีกับอาจารย์กับเพื่อนใช่ไหมคะที่ได้มาจากช่วยมันชื่นใจนะคะทุกครั้งที่ยังมีปัญหาน้องหญิงยังคงโทรมารบกวนอาจารย์ที่นี่อยู่เหมือนเดิมแต่คงไม่ได้โทร มันเป็นการเป็นคอนเนคชั่นที่เรายังคีป
จากต่อรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับหญิงมันหาที่อื่นไม่ได้แล้ว อืมค่ะน่าชื่นใจน้องปิโก้ค่ะ DNA ของดุสิตธานีเรา ครับก็อันนี้อยากแชร์ในแง่มุมของเคยเป็นเด็กเกเรมาก่อนนะฮะแล้วก็พอได้มาเป็นนักศึกษาที่นี่นะครับได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวกรองชั้นดีเลยสำหรับ DTC นะครับแล้วก็เรื่องของสแตนดาร์ดเรื่องของอะไรทุกอย่างเนี่ยเขามาตรฐานอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความเป็น DNA คือมันเป็น culture มันมีบางอย่างที่มันเหมือนขัดเกลาเราอะฮะจากผมที่แบบค่อนข้างเกเรช่วงมัธยมนะฮะแล้วก็จริงๆคือทุกคนมาเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วก็วัยเฮลครับเอาง่ายๆแล้วก็ชอบทำกิจกรรมมากกว่าไม่ชอบเรียนพูดตรงๆแต่ว่าพอเข้ามาที่เนี่ยฮะด้วยหลักสูตรต่างๆอาจารย์ที่ตั้งใจสอนจริงๆนะฮะสตาฟทุกคนอะไรต่างๆมันขัดเกลาผมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นผู้ประกอบการในอนาคตเราอยากเป็นผู้นำคือนอกจากที่จะเป็นวิชาเรียนครัวหรือวิชาแท็กหรืออะไรต่างๆสิ่งที่ผมได้คือความเป็นผู้นำความเป็นจิตวิญญาณของผู้ประกอบการที่ดีเพราะวิชาอะไรต่างๆเนี่ยฮะคือทุกคนเนี่ยผมเข้าใจว่าโดยเฉพาะคนที่อยากเป็นครัวมันจะงงเลยว่าทำไมต้องเรียนเลขเยอะทำไมต้องเรียน เรียนอะไรนักหนาใช่ไหม ใช่แต่ผมในฐานะรุ่นพี่จะแชร์ไว้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีประโยชน์มาก ถ้าวันหนึ่งคุณทำธุรกิจเพราะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนอยากทำธุรกิจทุกคนนะฮะอยากจะแบบมีธุรกิจของตัวเอง หรืออยากจะเป็นผู้นำในอาชีพต่างๆหัวหน้าเชฟอะไรต่างๆทุกคนไม่อยากจะอยู่แค่อยู่ทำเหมือนเดิมทุกวันทุกคนอยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นถ้างั้นเนี่ยครับก็คือ DDC คือสิ่งนั้นเลยคือสิ่งที่จะกลั่นกรองคุณให้สุดท้ายกลายเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมอะครับ อันนี้ประสบการณ์เหี่ยวๆเลยแล้วอาจารย์นะคะมีส่วนไหนประกบเราไหมประกบเราไหมเพราะว่า หญิงจะลาออกตั้งแต่ เริ่มนะ เทอมแรกนะหญิงจะทายเทอมแรกอะจนอาจารย์ต้องอุ้มบอกว่าอย่าเลยลองอีกสักตั้งจนจบด้วยเกียรตินิยม อืม ของตกคิดว่าอาจารย์แบบช่วยพวกเรา สุดยอดนะคะ จะโดนทายแต่ตอนจบเกียรตินิยมนะคะต้องตบมือให้เลยนะคะ ให้กับทุกอย่าง ให้น้องๆมีกำลังใจเลยนะ ใช่ค่ะเพราะว่าคือเวลาเจอปัญหาเวลาเราเข้าใจกันแล้ว ใช่ มีวิชาหนึ่งที่แบบเป็น business stat หรืออะไรสักอย่างนะแล้วคือเอาจริงผมได้ยอมแพ้อะคือเอาง่ายๆคือแบบคือเราไม่ชอบเลขอยู่แล้วนะฮะแล้วเราชอบแบบนักกิจกรรมชอบทำครัวชอบอะไรอย่างนี้ มาเจอคือเอาจริงแบบผมเครียดเลยคือแบบไม่ขอไม่เรียนได้ไหมไม่ใช่ขอแบบ จริงเด็กครัวทุกคนเหมือนกัน ใช่ ที่หนีมาเรียนครัวเพราะว่าเราไม่อยากเรียนเลขเราก็ไม่คิดว่ามาแล้วมันต้องมีเลขไง แต่สุดท้ายคืออาจารย์เขาก็ช่วยนะครับแล้วก็ช่วยแบบโอเคดูเป็นพอยต์ไปแล้วสุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ อันนี้น่าจะเป็น DNA ของดุสิตธานีจริงๆ เพราะว่าอาจารย์ทุกคนประกบติดนะคะ ครับ เราไม่รู้ว่าในมหาลัยใหญ่ ๆ มีแบบนี้หรือเปล่าแต่ที่นี่คือจริง ใช่อันนี้พี่ขอแชร์ได้ไอเดียจากพี่เก้มาพี่ก็แบบว่ะมันมีเรื่องคือต้องบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่มันก็จะเป็นกลุ่มที่แบบยังไงเนี่ยมันก็จะมีเด็กเฮลแหละเนาะรวมตัวกัน แล้วก็ต้องบอกว่าก็จะมีเพื่อนอยู่2-3 คนที่อย่างที่พี่เก้บอกว่าเขาไม่ได้มาเพราะจะมาเรียนตัวเลขเนาะเขาก็จะไม่ชอบ ก็ต้องขอชื่นชมอาจารย์สรัญญาเลยนะคะเข้าใจว่าเธอลาออกไปแล้วใช่ไหมคะก็บอกอาจารย์ตุ้ยอะค่ะเรียกกลุ่มพี่มาเลยบอกมานี่มาบ้านอาจารย์ซึ่งบ้านอาจารย์ก็จะอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยเข้าใจว่าใช่ไหมคะบ้านอาจารย์จะอยู่ตรงเนี้ยไปติววิชาaccounting ให้นะคะแถมทำไข่เจียวให้ด้วยก็ต้องบอกว่าตอนนั้นรู้สึกชอบมากเลยทำให้รู้สึกว่าการเรียนaccounting มันเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายแล้วก็ต้องบอกว่าอาจารย์นี่แหละมีส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้วิชายากๆเป็นวิชาที่มันง่ายแล้วเข้าใจง่ายพี่ต้องบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทำให้พี่เข้าใจว่าaccounting ที่แบ่งเป็น5 หมวดเนี้ยมันมีหมวดอะไรบ้างเดบิตเครดิตอะไรแต่ตอนที่อาจารย์สรัญญาสอนหรือตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบให้เราจำแบบง่ายๆสร้างไมล์แบบใน ๆ ให้ สมอง จำไว้เรายังไม่ได้เข้าใจนะตอนนั้นใช่ไหมคะเราจำให้สอบให้ผ่านนะคะ อันนี้เรื่องจริงต้องบอกว่าอาจารย์ที่นี่แบบจากประสบการณ์น่ารักจริงๆ แล้วก็อาจารย์ตามจริงๆ อาจารย์ของเชฟแจ็คว่ามีอาจารย์ตามบ้างไหมคะน่าจะไม่เอวนะเลยอาจารย์ตาม คืออย่างคลาสของผมจะมีแต่ผู้ใหญ่เยอะๆนะครับ แต่บังเอิญว่าตอนที่เรียนป.ตรีเนี่ยจบบัญชี ก็เลยมี มีพื้นฐาน
พอมีพื้นฐานอยู่บ้างก็เลยง่ายหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ยากมากๆเลยก็คือเรียนเรื่องของ management นะครับ แต่ได้ผลนะครับ ได้ผลมากๆจริงๆอ่ะกำลังจะบอกว่าผมมามองว่าการเรียนครัวนะถ้าเกิดคุณบริหารจัดการครัวที่ดี คุณสามารถจัดการบริหารชีวิตที่ดีได้ เพราะว่าครัวนี่เป็นเรื่องหนักแล้ว แต่การบริหารจัดการชีวิตง่ายกว่าฉะนั้นผมก็มองว่าทุกคนถ้าเกิดคุณไปจัดการครัวดีนะชีวิตคุณก็ดี เพราะว่าครัวเนี่ยมันเป็นหมวดหมู่ช้อนซ่อมอยู่ตรงไหนโน่นนี่ของสดของแห้งของเน่าของเสีย คุณเตรียมของทุกอย่างเลย มันยากกว่าการบริหารชีวิตฉะนั้นการบริหารชีวิตเนี่ยที่ดีได้ต้องจบครัวเท่านั้นแหละครับครับ ดังนั้นมันไม่ใช่แต่เรียนจบอย่างเดียวมันเป็นแบบการบริหารชีวิตไปด้วยนะคะเฮียวๆอย่างนี้ต้องเจอพี่ปั๊มขอแชร์ประสบการณ์ของปั๊มเหมือนกัน ไม่ใช่แต่ยูที่ติดท้ายน้องหญิงพี่ปั๊มติด F2 ตัวเหมือนกันเทอมแรกเพราะว่าฟังคุณครูพูดอาจารย์พูดไม่รู้เรื่องเนื่องจากเราเรียนไทยมาตลอดชีวิต พอเข้ามหาลัยเรียนภาษาอังกฤษเลย International Program โอ้โหน้ำตาไหลออกมาเลยนะคะติด F2 ตัวพอแล้วเลิกแต่ว่าปรับพื้นฐานก็เสียเงินแล้วแมทเมติกก็ปรับพื้นฐานแล้วก็กัดฟันแล้วคุณอาจารย์เนี่ยนั่งประกบอยู่แถวหน้าเป็นคนที่เรียนไม่เก่งอะค่ะแต่ว่าชอบฟังอาจารย์ทั้งที่ฟังไม่รู้เรื่อง อาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าฟังไม่รู้เรื่องมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยอาจารย์อูบินถ้าใครทันอูบินแอรอนของยุคที่ปั๊มเรียนนะคะ ฟังไปก็ไม่เข้าใจอาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้พอจบคลาสอาจารย์จะนั่งประกบมานี่ไหนยูสงสัยอะไรทั้งหมดเลยที่ยูสอนฉันไม่เข้าใจเลยอาจารย์ก็ หนึ่งเพื่อแต่ก็กัดฟันที่จะสอนพวกเราอะที่จะปั๊มมันจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาด้วยกันเหมือนกันเลยเป็นเด็กโรงเรียนไทยที่จะต้องมาเรียนโรงเรียนภาษาอังกฤษแต่เทอมสุดท้ายปั๊มจดเกรด 3.85 เหมือนกันแต่เทอมแรกติด F2 ตัว อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความที่อาจารย์ใส่ใจพวกเราอะไม่เหนื่อยที่จะกวดขันจะว่าพวกเราก็กัดฟันจะต้องสู้ไปกับอาจารย์ด้วยนะคะในช่วงที่เราเรียนนะคะปีไหนที่เรารู้ตัวว่าทางนู้นก่อนเลยเรารู้ตัวได้ไงว่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเป็นเชฟแล้วปีไหนช่วงไหนที่เราเจอ DNA ในตัวเรา ถ้าสำหรับเก้นะครับเก้มองว่าน่าจะช่วงปีท้ายๆปี 3 ปี 4ที่รู้สึกว่าเราคือสำหรับเก้เนี่ยเก้มองว่าอยากจะเป็นเชฟด้วยแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยครับคือจริงๆมันค่อยๆเหมือนแบบกลั่นกรองเราเนาะมันต้องเรียนเลขด้วยเรียนบริหารด้วยมีเอติกมีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยครับมันฝึกจริงๆสำหรับเก้เนี่ยเก้มองว่าหลักสูตรKitchen Management เนี่ยจริงๆไม่น่าใช่น่าจะเป็นแบบดรอปิโนมากกว่าแต่ว่าสาขาครัวเป็นหลักเพราะเราต้องเรียนทุกอย่างที่มันเกี่ยวกันที่ทำให้เราเป็นผู้ประกอบการได้ฮะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีอะไรเงี้ยครับนี่ก็เลยบอกว่าประมาณปี 3ช่วงปี 3 ปี 4เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าช่วงฝึกงานได้ช่วยเราไหมคะช่วงออกไปเทรนนิ่ง ก็มีส่วน เทรนนิ่งใช่ครับมีส่วนที่เราได้ต้องทำงานจริงนะครับได้เจอลูกค้าจริงๆได้เจอเพื่อนร่วมงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะครับแล้วก็อยากจะแชร์น้องๆว่าในสายงานเนี่ยฮะความอดทนสูงมากนะฮะต้องใช้แต่สำหรับพี่เก้เนี่ยแชร์เลยว่าจากเป็นเฮลคนหนึ่งอ่ะเป็นหัวหน้าเชฟมาแล้วคุมคนประมาณ 40-50 คนมาแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะความอดทนเนี่ยมันจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จนะฮะถ้ามันก็มีแค่2 ทางถ้าเรากิฟต์อัพอย่างที่เมื่อกี้เชฟชาคุบอกมันก็คือจบเลยไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหรือว่าทำงานหรือว่าการเรียนแต่ว่าถ้าเราสู้ต่อสู้แบบตายไปข้างอะใช่ตายไปข้างหนึ่งเชื่อทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างพอเราผ่านไปได้อุปสรรคเล็กๆตรงนี้เราไปได้อุปสรรคใหญ่ขึ้นเราก็จะก้าวไปอีกอย่ายอมแพ้ระหว่างทางอย่ายอมแพ้ครับผมของน้องหญิงนะคะช่วงปีไหนหรือช่วงตรงไหนที่ทำให้เราคิดว่าเรามาถูกทางแล้วของหญิงว่าหญิงมาช้าแต่ว่าระหว่างเรียนไม่รู้อะไรเลยมีแต่เรียนอย่างเดียวไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรแล้วก็พอเรียนจบมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศน่าจะเป็นช่วงนั้นที่รู้ว่าเราไม่อยากทำอาหารเราถึงแม้ว่าเราจะเรียนครัวมาแต่ว่าเราชอบเป็นคนวงการมากกว่าเราชอบเกี่ยวกับ management มากกว่าปุ๊บก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรากลับมาไทยแล้วเรามาลองทำอะไรที่ยังอยู่ในสายงานนี้แต่เราจะไม่ได้ทำครัวแล้วอย่างที่บอกว่าเรียนครัวมาไม่จำเป็นต้องเปิดร้านอาหารก็ได้จะไปอยู่สายงานไหนก็ได้ขอแค่ว่าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับสิ่งนั้นค่ะอีกก็เลยมาทำเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมแล้วก็บริหารแต่ว่าพอเป็นถึงจะเป็นธุรกิจส่วนตัวยังไงก็แล้วแต่อีกก็ต้องยังคงต้องรู้ทุกอย่างเหมือนเป็นเจ้าของต้องรู้ทุกอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำทุกอย่างค่ะรู้แม้กระทั่งแบบเป็นกุ้งผ้ายังไงอะไรยังไงคุณรู้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ย
มารู้ตัวเองจริงๆตอนที่ทำธุรกิจตัวเอง ตอนที่สั่งคนอื่นมา ใช่สั่งคนอื่นเริ่มสั่งคนอื่นเริ่มรู้สึกว่าเราชอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้เรียนเป็นเชฟเรียนการจัดการ เราเรียนการจัด เรียนการจัด มา การ ด้วยอยู่แล้ว มันก็เลยยิ่งส่งเสริมเราว่าเฮ้ยตรงนี้เราทำได้ดีกว่า ค่ะ เรารู้แต่เราไม่ต้องลงมือปฏิบัติทุกอย่าง แต่เรา ใช่ไหม ต้องรู้ทุกอย่าง แต่เราต้องรู้ทุกอย่าง เพราะอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าช่วงโควิดอะไรอะค่ะเราก็หญิงก็มองว่าเราก็กระทบอยู่แล้วแหละเราสายตรงอยู่แล้ว ตรงเลยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ใช่ แต่ส่วนมากที่หญิงทำมาตลอดธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือหญิงจะเริ่มจากการที่ว่าเราป้องกันไว้ก่อน เราจะไม่ได้มาแก้ไขเฉพาะหน้า เราเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะคือเราก็เป็นช่วงเวลาที่เวลาถ้าทำธุรกิจโรงแรมหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะทำรีโนเวทเลยเนี่ยค่ะเราก็เวลาช่วงนั้นเนี่ยมาเทรนพนักงานให้ดียิ่งขึ้นปรับปรุงโรงแรมอะไรที่เราพอทำได้โดยที่เรามีบัตเจ็ตจำกัดค่ะมันก็จะย้อนกลับไปที่คุยตั้งแต่แรกไงว่าแคทโคสำคัญเรามีการเราไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรแล้วลงทุนไปเต็มที่ เราก็มีเก็บเอาไว้เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินเราดึงตรงนั้นมาช่วยเราทำได้ด้วย ก็การเรียนก็ส่งผลให้เราได้จัดการนะใช่ไหมคะมันของพี่ยังคะช่วงปีไหนที่เรารู้ตัวกันแล้ว ตัวพี่นะคะพี่รู้ตัวตั้งแต่ม .6 แล้วค่ะ รู้ตัวเร็วมาก ใช่คือต้องบอกว่าตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าฉันเป็นคนมีเซอร์วิสมานะคะตั้งแต่ม .6 แล้วแม่บอกว่า แม่ต้องบอกว่าพี่มาเรียนที่นี่ได้เพราะแม่ก็จะเซิร์ชให้ว่ามีที่ไหนอะไรคือเมื่อสมัยก่อนไม่ได้เซิร์ชขอโทษคุณแม่ดูทีวีแล้วคุณแม่บอกดูสิมันมีพี่ก็บอกว่าเอ้าเหรอเรียนโรงแรมเหรอก็น่าจะเข้าเนาะก็รู้สึกว่าฉันต้องมาโรงแรมก็ตั้งแต่วันนั้นนะคะว่าฉันต้องทำโรงแรมแล้วตั้งใจที่จะทำโรงแรมและชอบก็เรียนมาแล้วก็ไปทำงานโรงแรมนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมันอาจจะต้องเรียนโทต้องเรียนอะไรมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยทำให้มาสายไฟแนนซ์แต่ว่าก็ยังชอบต้องบอกว่าก็ยังชอบในงานที่เกี่ยวกับ hospitality อยู่งานบริการงานยิ้มงานได้พูดคุยกับคนนะคะอย่างของเชฟชาลัวล่ะค่ะ ยัง อาจจะรู้ก่อนมาเรียนไหมคะ ใช่ครับ คือจริงๆอ่ะผมทำธุรกิจที่บ้านน่ะอยู่แล้วแต่เกี่ยวกับอาหารถ้าเกิดเป็นเซิร์ชดูก็จะมีซาลาเปาเนาะตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือพยายามตามฝันของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับพอเราทำบัญชีเราทำออดิตมาก่อน เราก็มีความรู้สึกว่าเรามองรายการทุกวันว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานไอ้นี่คือสิ่งที่เริ่มรู้เลยว่าสิ่งที่เราเรียนมาตั้งนานตั้งแต่ปวชปวสยันปตรีเนี่ย10 ปีผมเนี่ยพ่อวางแผนไว้ให้ว่าผมต้องทำงานแบงค์ฉะนั้นผมเลิกเรียนแผนธุรกิจตั้งแต่ม.ต้นฉะนั้นม.ต้นเนี่ยจะเรียนพวกบัญชีธุรกิจต่างๆนะครับแล้วมาปวชปวสปตรีทุกอย่างเนี่ยคือถูกลิขิตมาแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือเบื่อเวลาที่จะต้องมาเคลียร์ข้อมูลเอกสารต่างๆเนี่ยครับแล้วเราชอบขายอาหารขายของฉะนั้นพอเราเห็นแล้วว่าทำนี้เราก็ไปเรียนต่อเลยแล้วพอเราไปเรียนต่อเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือน work life ของเราแต่กี้อย่างน้องเขาบอกว่าตายกันไปข้างนึงแต่ของผมห้ามเจ็บห้ามป่วยและห้ามตายจริงนะครับการเป็นเจ้าของการเป็นหัวหน้าเชฟการเคลียร์ปัญหาหรือแก้ปัญหาคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็อย่าละทิ้งหน้าที่แต่พอมาเป็นเจ้าของธุรกิจห้ามเจ็บห้ามป่วยแล้วก็ห้ามตายแล้วต้องแข็งแรงด้วยเพราะว่ามันมีปัญหาเราแก้ทุกวันฉะนั้นพอเราแก้ปัญหาทุกวันลักษณะอย่างเนี้ยแล้วมันเป็นเวิร์กไลฟ์เราเนี่ยเราจะไม่บอกว่าฉันอยากไปเที่ยวฉันอยากอยู่เลยเพราะทุกวันเนี่ยมันคือในชีวิตของเราแล้วเราทำแล้วมันมีความสุขในการที่บอกว่าอย่างน้องบอกว่ามันคือความสุขกับการได้สื่อมันรวมทุกอย่างครับมันเป็นมิติที่แบบมากสัจจ์มากเลยเราสามารถคุยกับลูกค้าได้ทุกวันทำอาหารได้ทุกวันนะครับเคลียร์ของล้างของเก็บขยะล้างถังขยะเราสามารถทำได้ทุกวันคือทุกอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันเลยมันเป็นงานหลายหน้าหลายมิติมันเลยทำให้เรามีความสุขกับการทำงานอย่างนี้ครับไม่ดูนาฬิกาแล้วใช่ไหมไม่ดูเลยครับตีหนึ่งตีสองสู้ตายเลยครับคือมันไม่เหมือนการทำงานแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในทุกวันเลยมันก็จะทำให้เราเวลาไม่ผ่านไปช้าเหมือนตอนเราทำบัญชีอยากจะแชร์ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณทำจุดไหนแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่เคยเบื่อเลยแล้วคุณอยากจะทำมันทุกวันคุณกำลังค้นหาชีวิตของตัวเองได้แล้วคุณจะมีความสุขกับการทำงานถ้าเกิดตราบใดคุณว่าฉันจะต้องตื่นเช้าฉันต้องกินข้าวเที่ยงต้องเลิกงานเย็นแล้วฉันต้องหากิจกรรมไปดูหนังฟังเพลงแปลว่าไลฟ์สไตล์คุณมันไม่ใช่แบบที่คุณมีความสุขแต่คุณจะมีความสุขเมื่อคุณอยู่กับมันได้ทุกวันแล้วไม่เคยดูนาฬิกาว่ามันตอนไหนเฮ้ยทำไม
5 ทุ่มแล้วเฮ้ยทำไมเที่ยงคืนแล้วต้องปิดร้านแล้วอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะมีความสุขจริงๆครับเนี่ย มีความสุขด้วยแล้วก็เงินเข้ากระเป๋าไปด้วยนะคะจะมีความสุขอย่าง ไอ้นี่ก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลยครับ ปั๊มขอแชร์ประสบการณ์ของปั๊มบ้างปั๊มก็อย่างของปั๊มเนี่ยไม่ได้รู้ตัวว่าเราชอบงานโรงแรมหรืออะไรแต่ว่าบ้านปั๊มค้าขายเปิดร้านอาหารเหมือนกันเราก็จะชอบเราไม่ได้ชอบหรอกเราโดนต้องเสิร์ฟเนี่ยด้วยพื้นฐานของบ้าน แต่พอเรามาเรียนโรงแรมมันก็เหมือนทำให้เรารู้ว่าเราแฮปปี้นะที่เราได้ดูแลคนอื่นได้เสิร์ฟอาหารคนอื่นจนเราเรียนจบการโรงแรมแล้วก็เริ่มไปทำงานโรงแรมเป็น GSA เลยค่ะเป็นรีเซพชันเลยรีเซพชันเมื่อก่อนก็เช็คอินเช็คเอาท์นั่งหยิบไม่ได้โดนแขกว่าโดนแขกคอมเพลนนะคะงานเพิ่มเติมมาอีกต้องเสิร์ฟเวลคัมดริงก์ด้วยเช้าหลักต้องทอดออมเล็ตด้วยคือเลยกลายเป็นทุกอย่างต้องทำให้ได้หมดเลยแต่ถามว่าจนถึงปั๊มเริ่มทำงานโรงแรมปี 2011 ตอนนี้ 2022 11 ปีมาแล้วไม่มีแม้สักวันที่ไม่อยากไปทำงานเลยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยลาป่วย2 วันแล้วก็ไม่เคยขาดงานเลยทุกวันไม่เคยมองนาฬิกาว่าจะเบื่อไหมอย่างที่เชฟจากัวบอกว่าหนึ่งบอกว่าพอมันมาเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักอะเราจะทำมันได้มีความสุขแล้วก็เวลามันจะผ่านไปเร็วจนทุกวันเนี้ยขึ้นมาเป็นถึงผู้อำนวยการก็ยังต้องเสิร์ฟเวลคัมดริงก์อยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นการเสิร์ฟด้วยใจเสิร์ฟด้วยความยิ้มแย้มแล้วเมื่อแขกเจอเราแขกก็มีความสุขคือพอเรามีความสุขเราก็ส่งความสุขของเราให้กับลูกค้าเราได้ด้วยนะคะอันนี้ที่ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ตอนนี้เลยค่ะเชฟขายของค่ะ อย่างตอนนี้ ร้านอาหาร นะครับ เชฟ ก็บริษัทที่ทำนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Service Hospitality บริษัท Passion Hospitality and Cuisine Group จำกัดก็เกี่ยวกับธุรกิจอาหารแล้วก็โรงแรมนะครับก็คือกำลังจะเปิดรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทธุรกิจตัวแรกก็คือ Silent View นะครับเป็นร้านอาหารขนาด300 กว่าสีริมบึงหนองโคตรริมทะเลสาบนะครับแล้วตัวที่2ที่เปิดติดกันเลยก็คือศาลไฟดินิ่งขอนแก่นก็เป็นไฟดินิ่งด้วยเป็น private dinner ด้วยนะครับประมาณ100 กว่าสีนะครับติดกันเลยรวมกันประมาณ500สีที่รองรับลูกค้าทุกวัน ร้านไม่ใหญ่นะคะ500 กว่าซีท ร้านไม่ใหญ่นะวิแต่ใหญ่มากบ้านแล้วก็ที่เปิดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเป็นเช้าแกงแหล่งลาบเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ก็คือเช้าเป็นลักษณะข้าวแกงเพราะว่าปกติข้าวแกงเราบอกว่ามันมีตลาดค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วตอนเย็นในจุดเดียวกันนะครับมันเป็นจุดที่คือตัวข้าวแกงเนี่ยมันจะขายได้แค่เฉพาะบ่าย 2จบละแล้วตอนเย็นเราจะทำไงให้พื้นที่มันเกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับคนอีสานชอบกินพวกลาบก้อยก็เลยเปิดรวมหุ้นกับร้านโซจริงที่ได้บิ๊กบูมองเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับแล้วก็เดือนมกรานะครับเป็นอุทยานข้าวแกงในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นร้านใหม่แล้วก็ติดเดี๋ยวจะต้องถามน้องหญิงก็คือที่จะเปิดไปก็เป็นรีสอร์ทแอนด์เรสซิเดนซ์นะครับเป็นอยู่ในกลุ่มเราจะเป็นสตาร์ทอัพนะครับรอวันโตแล้วเราก็จะขายพ่วงไปเลยทั้งหมดนะครับโอเคครับขอบคุณมากค ข รั อ บบ คุณค่ะแต่ในโลกของธุรกิจที่ดำเนินเนี่ยสามารถใช้ความรู้ของ DTC หลัก ทุกอย่างได้หมดเลยครับมันเป็นDTC เนี่ยมันเหมือนกับศูนย์กลางของจักรวาลในเรื่องของทุกอย่างครับเป็นศูนย์กลางในเรื่องของ Service Management นะครับในเรื่องของบัญชีในเรื่องของอาหารทุกอย่างมันจะเป็นที่เราเอาไปใช้ได้หมดเลยจากนั้นก็เลยต้องขอบคุณดุสิตธานีครับนะครับ ขอบคุณนะคะ ครับ ของพี่ให้ราคา ของพี่อะไม่ได้ขายของก็ไม่ใครสนใจอะนะคะพี่ก็อาจจะถ้าสนใจแล้วก็ต้องการให้พี่ซัพพอร์ตในเรื่องของการเงินนะคะติดต่อพี่ได้เลยค่ะหรือสนใจที่จะไปลงทุนในแถบ CLMV จะไปเปิดโรงแรมหรืออะไรแล้วต้องการ funding นะคะพี่ว่าติดต่อพี่ได้ค่ะนะคะค่ะ อย่าลืมนะคะพี่เอื้องนะคะ นั้นเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ไว้เลย ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างของน้องหญิงกับของพี่โก้พี่อยากให้แชร์หน่อยว่างานที่เราทำอ่ะมันได้ผลประโยชน์หรือมันได้ความที่เราได้เรียนกับดุสิตธานีในดุสิตธานีหลักหรือว่า DNA เนี่ยช่วยให้เราดำเนินธุรกิจของเราได้อย่างไร ก็หญิงว่าอย่างที่หญิงแจ้งเบื้องต้นว่าหญิงเริ่มมีจุดนี้ได้เนี่ยเพราะดุสิตธานี
เพราะฉะนั้นดุสิตธานีเนี่ยเหมือนเป็นจุดเริ่มของทุกอย่างในธุรกิจของตัวหญิงเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าที่บ้านมันเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะแต่หญิงเป็นคนเดียวที่ริเริ่มแล้วก็เป็นคนสร้างขึ้นมาเพราะถ้าหญิงไม่ได้เรียนจากดุสิตธานีเนี่ยหญิงก็ไม่มีความรู้จากตรงนั้นที่จะมาเริ่มไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยได้มาจากที่นี่จนถึงวันนี้ค่ะ8 ปีแล้วเนี่ยเราค่อยๆมาทีละปี2 ปีเปิดที3 ปีเปิดทีเนี่ยทุกครั้งทุกปีที่เปิดเนี่ยจะต้องกลับมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ขอความคิดเห็นหน่อยขอความช่วยเหลือหน่อยหนูจะทำอย่างนี้อย่างนั้นนะซึ่งอาจารย์เนี่ยคอยซัพพอร์ตตลอดถ้าไม่มีอาจารย์คอยซัพพอร์ตหรือไม่มีดุสิตธานีเนี่ยคอยซัพพอร์ตอย่างเงี้ยหญิงก็คงไม่มีหลายๆสาขาจนถึงวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าได้ตรงไหนมาบ้างคือมันไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีวันนี้ สามารถใช้ได้สามารถเอาความรู้ที่เราได้เรียนจากที่นี่ไปใช้ในธุรกิจจริง ค่ะ ทุกวันนี้ยังตามอ่านหนังสือเก่าๆอยู่เลย ๆมันมีประโยชน์นะคะ ทุกอย่าง เมื่อก่อนเราไม่อ่านเนี่ย ไม่อ่านเก็บทำไมอ่ะ ตามหาคำว่าตามหาเนี่ยแปลว่าช่างกิโลขายไปหรือเปล่า หน้าขับไปแล้วอ่ะเพิ่งมาดูตัวว่าต้องรักษาทุกอย่างไว้ให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นคอนเนคชั่นหนังสืออย่างเงี้ยค่ะต้องเก็บเอาไว้ อืมของน้องพูดนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับเก้นะครับเก้ก็มองว่าการที่ดุสิตธานีค่ะคือขัดเกลาเราพื้นฐานที่สำคัญคือเราการวินัยความรับผิดชอบต่างๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่ชื่อวิชาแต่มันเป็นสิ่งที่มันได้จากการเรียนการสอนของที่นี่นะคะแล้วก็รวมถึงอาจารย์ก็เอาใจใส่ทุกอย่างทำให้อย่างผมก็กลายเป็นแบบเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็ตอบแทนสังคมต่างๆทำให้สังคมดีขึ้น ประเทศไทยก็ดีขึ้นนะครับก็อยากจะชื่นชมวิทยาลัยดุสิตธานีที่มีหลักสูตรดีๆแล้วก็อยากให้ดีต่อไปนะครับ ขัดเกลาแล้วก็สร้างคนที่มีคุณภาพในทุกๆปีของนักศึกษาที่จบออกไปจากที่นี่นะคะ อยากให้พวกเราแชร์อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะจบการเสวนานี้นะคะว่าฝากถึงน้องๆว่า ถ้าเรามาเรียนการโรงแรมหรือเรามาเรียนทัวร์เราจะได้อะไรจากที่นี่นอกจากการเรียนเอานุ่มมาโดดฝั่งนู้นก่อนบ้าง ขอโทษคำถามนี้ด้วย ถ้าเรามาเรียนการโรงแรมหรือเรียนทัวร์ที่นี่อะไรที่เราได้มากกว่าการเรียนหนังสือ ก็แน่นอนเรื่องของคอนเนคชันนะครับอย่างที่น้องอีกพูดเลยแล้วก็การที่เราคอนเนคชันเพื่อนๆรุ่นพี่อาจารย์นะฮะก็คือเราจะได้คำปรึกษาที่ถึงแม้เราจะจบออกไปแล้ว เราก็สามารถกลับมาสอบถามหรือทักทายอะไรต่างๆอย่างวันนี้ครับอันนี้ขอขายของนิดนึงเมื่อกี้ยังไม่ได้ขาย เอายังไม่ขาย ก็เมื่อกี้ทำธุรกิจน้ำขับป้อมคุณามินะครับเป็นวัตถุดิบจากสมุนไพรไทยบ้านเราเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ได้ดีกับสิงนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่เมื่อกี้พี่ปั๊มพูดว่าได้เบนฟิตยังไงวันนี้ได้เจอพี่เอี้ยงเดี๋ยวผมได้คุยกันน้องๆแน่นอนเรื่อง CLV อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยฮะครับ ขอบคุณค่ะของอีกขายของบ้าง ก็ถ้าใครสนใจตอนปัจจุบันนะคะเนื่องจากหลังจากโควิดเนี่ยคนเริ่มออกท่องเที่ยวมากขึ้นแต่ว่าคนยังจริงก็ยังอยากจะโปรโมทให้เที่ยวในย่านของในประเทศไทยเนาะอย่างเช่นย่านตลาดน้อยอะค่ะคือซิตี้อยู่เนี่ยไม่ว่าสนใจเป็นที่พักหรือว่าจะเดินเพื่อจะรับกลิ่นอายของความเป็นจริงเก่า เดินต่อเยาวราชอะไรเงี้ยตรงตลาดน้อยนี่จริงๆเป็นมีจุดที่น่าสนใจแล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ฮอปปิ้งหรือว่ามาวันในที่นี่ก็ได้นะคะก็มีทั้งหมด4 สาขาอยู่ที่ตลาดน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารหรือว่าโรงแรมโฮสเทลค่ะมีตั้งหลายสเกลแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดรูปท็อปบาร์ด้วย อย่างที่ได้ถามไปอะไรที่ได้มากกว่าความรู้ของการจัดการครัวและการจัดการโรงแรมเมื่อเรียนที่ดุสิตธานีคะยากจังเลยเนอะ สิ่งที่ได้ไหมถ้าสำหรับหญิงเลยคือได้ค้นหาตัวเอง เพราะว่าด้วยหลักสูตรของดุสิตธานีเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคไทยภาคอินเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไหนก็แล้วแต่เนี่ยหลักสูตรเนี่ยค่อนข้างจะแจ้งว่าให้ทดลองเรียนหลายๆอย่างให้ได้ลองเรียนรู้ทุกๆสิ่งอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้เลยว่าเราต้องการอะไรถ้าอย่างหญิงไม่ได้เรียน management หรือว่าไม่มีหลักสูตรเกมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนี่ยวันนี้หญิงก็คงไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบหรือว่าก็ไม่ทันรู้หรอกว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไรและชอบอะไรเพราะไม่เคยได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นสำหรับหญิงมองว่าสิ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หญิงไม่ชอบใช้คำว่าเกลียดเลยว่าทำไมเราต้องฝึกงานขนาดนั้นเป็นไหม ใช่ฝึกงานสำคัญมากเลยนะคะ ใช่สำหรับหญิงฝึกงาน4 ปีเราเหมือนทิ้งชีวิตช่วงวัยรุ่นที่สำคัญของสำหรับเราเนี่ยไปเลยแต่พอมาย้อนถึงตอนนั้นกับณวันนี้คือโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้ฝึกงานได้รู้จักเพื่อน
ใหม่ๆ ได้รู้จักสถานที่ใหม่ๆ ได้รู้ว่าการทำงานจริงๆก่อนที่จะไปลงสนามจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเราต้องปรับตัวยังไงเพราะหญิงฝึกครัว3 ปีแรกปีสุดท้ายคือฝึกแบ็กออฟฟิศก็รู้เลยว่าเฮ้ยเราชอบปีสุดท้ายเริ่มจะรู้สึกตัวตอนนั้นมันหลากหลายมาก ฝึกช่วงฝึกงานอย่างของปั๊มเหมือนกันค่ะช่วงฝึกงานก็จะได้ลองปั๊มไป UFNB มา3 เดือนรุ่นปั๊มเนี่ยฝึกงานทั้งหมด6 เดือนปี3 เดือนแล้วก็ปี4 3 เดือน3 เดือนแรกเนี่ยไปฝึกงานที่แชงกรีล่าเป็นเด็กเสิร์ฟห้องอาหารไทยจำได้รองเท้าเสียไป3 คู่3 เดือนเนี่ย3 คู่โหดมากเดินอยู่เนี้ยยับน้ำรับอาหารรับอยู่อย่างเงี้ยรองเท้าเสียไป3 คู่เราคิดว่าปาดเหงื่อเลยปีหน้าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยพูดอาจารย์ปีหน้าไม่ไหวแล้วนะอาจารย์อะไรเงี้ยปีหน้ายังไปฝึกฟอนต์แล้วปีหน้าไปฝึกฟอนต์ใจเย็นๆเลยอาจารย์ว่าอย่างนี้พอเทอมที่2 ปี 4ที่ต้องฝึก3 เดือนฝึกที่โนวเทลบางนาเนี่ยค่ะในใกล้เพื่อนบ้านเราก็ฝึกเป็น reservation เป็นฟลอนต์อะไรเงี้ยสิ่งที่ได้มากกว่าการเรียนก็คือสังคมการอยู่ร่วมกับคนอื่นสังคมเรามันไม่ได้มีแต่คนดีหรือไม่ได้มีแต่คนที่หวังดีกับเราเลยไม่ได้มีแค่เพื่อนเรามีคนอื่นๆรอบๆที่เราจะต้องดำเนินชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกับเขาอันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการฝึกงานเลยนะคะอย่างของพี่ยังนะคะ สำหรับพี่เหรอคะพี่ได้อะไรพี่ต้องบอกว่าพี่ได้ความเป๊ะจากที่นี่นะคะ อาจจะตอนสมัยพี่ที่นี่ต้องแต่งตัวพี่นกน่าจะรู้พี่อยู่ก็ต้องแต่งตัวเป๊ะผูกไทยกระโปรงมาจำได้ว่าเพื่อนพี่กระโปรงสั้นถูกนะคือต้องแบบปิดเข่าถูกไหมคะแล้วก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ทุกคนใส่กระโปรงสั้นแล้วยิ่งแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบประมาณแบบปิดเข่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมก็จะเป๊ะมันเลยทำให้จนถึงวันนี้ค่ะมันก็ต้องบอกว่าจากการถูกปลูกฝังตรงนั้นเนี่ยมันพี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันอยู่ในสายเลือดเราว่าเวลาเราไปไหนเราต้องแต่งตัวเรียบร้อยเราต้องแต่งตัวแบบproperตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวพี่เองตอนนี้ก็ด้วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องประกบนู่นประกบนี่ประกบผู้ใหญ่เยอะเราต้องไปทำงานอะไรที่โปรโตคอลมันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้จุดจากตรงนี้ค่ะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเจออะไรถ้าเกิด worst case แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องแก้ไขยังไงอาหารเซตยังไงมันต้องเป๊ะอย่างไรบ้างซึ่งต้องบอกว่าถ้าคนไฟแนนซ์คนอื่นแล้วมาเรียนแล้วไม่ได้เรียนแบบที่พี่เรียนแล้วก็พี่เข้าไปในกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยค่ะพวกโปรโตคอลพวกเนี้ยพี่ว่าเขาอาจจะอ่านได้แต่พี่ว่ามันคงไม่ได้อยู่ในสายเลือดที่เขานั่งปั๊บเขาสามารถฟอร์ซีได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นพี่ว่าตรงนี้ค่ะมันเลยทำมันเป็นตัวเสริมที่เลยจริงๆว่าที่มาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะที่นี่ด้วยนะคะของที่จะเป็นคือเหมือนสำหรับผมที่ฝากน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆก็บอกคอนเซ็ปต์ของการเปิดร้านอาหารดีกว่าเนาะปกติการเปิดร้านอาหารทั่วไปมันมีหลายๆคำแต่จะมีอยู่ทั้งหมด3 คำคล้ายๆกับที่น้องจะต้องเอาไปเป็นตัวเองแล้วก็คือการเปิดร้านอาหารที่อิ่มเรียนที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องแพงเพราะเราสามารถไปกินอิ่มที่ชายสี่ปีเกี๊ยวก็ได้ใช่ไหมฮะอันนั้นมีนะครับมีอยู่หลายๆที่ไปเรียนแบบที่ทั่วๆไปก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเรียนแล้วสนุกแล้วมีความสุขคุณต้องเลือกที่เรียนที่ดีแต่ว่าในขณะที่คุณจะสนุกและมีความสุขได้นะสถานที่ต้องพร้อมหน่วยงานต้องพร้อมองค์กรต้องพร้อมเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็จะสนุกนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขไปกับมันเพราะว่าความสุขจะเกิดหลังจากที่เราจบแล้วเราเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนเห็นว่าเราสามารถไปในถึงที่เราวางเอาไว้ได้นะครับฉะนั้นที่ดุสิตธานีเนี่ยครับเห็นเลยว่าคุณมาเรียนแล้วคุณสนุกแน่อาจจะท้อบ้างเป็นเรื่องปกติแต่คุณจะมีความสุขหลังจากที่คุณมาอยู่ตรงที่เรา4-5 คนนี้เนี่ยแล้วเราก็ไปต่อได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยความสุขกับความสนุกอยู่ที่นี่แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็อย่าปล่อยมันไปแบบผ่านไปเฉยๆแล้วคุณจะเก็บประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยปั๊มเป็นตัวแทนของดุสิตธานีนะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมเสวนาวันนี้ขอบคุณเชฟจากผู้ว่า ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยค่ะได้ติดตามDTC อลัมนายทอครั้งที่4ในปีหน้านะคะ
วันนี้ต้องขออนุญาตเชิญคุณพิชยาค่ะขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับผู้ร่วมเสวนาในวันนี้ด้วยนะคะ ท่านแรกเลยเชฟจากัวนะคะ ของได้ส่งไปมีเรื่องมากหลายสิ่งค่ะหลายสิ่งหนาพาราพี่เชฟค่ะยังไม่ต้องเอาใส่ลูกเอาไปเอาไปเอาไปติดโชว์จำได้ไหมขอบคุณนะคะเชิญน้องหญิงนะคะที่สวรสค่ะ บิงโก้จากชามแทงของเรานะคะเก้ค่ะเต่าเก้สวยสำหรับเราถ่ายรูปรวมไปทำอะไรเอาตรงไหนคะตรงนี้ถ่ายรูปรวมก่อนนะคะเชิญยังเชิญเชิญว่าถ่ายรูปเป็น ถ่ายรูปรวมเอาวางก่อนเลยค่ะเอาแต่ไปเซอร์หนีมองไปเลย เชิญทางบ้านเก่า แต่ว่าคนที่หนูต้องถามนำท้องคนถึงเซอร์ไม่เอาเซอร์หรือไม่เอาเซอร์คะ เอาของแบบนะครับ ใช่โอเคตั้งก่อนเอาก่อนเซอร์ก่อนก็ได้ถ่ายได้ดีไหมคะมันลายไม่ได้เลยไม่ได้เลยเที่ยวไปจริงเหรอพี่ไปปิดเดียวใช่ถอยมาด้วยถือด้วยแล้วก็ถือด้วยยิ้มเหมือนกันคุยได้ไหมคะเนี่ยมันเป็น